สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้วันแรงงานแห่งชาตินะครับก็ขอส่งความสุขนะให้กับแรงงานทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมวันนี้นะครับเอาเรื่องแรกก่อนฮะมาแล้วนะครับไทยช่วยไทย plus จะเริ่มใช้เดือนมิถุนายนนะฮะลงทะเบียนเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับรัฐเนี่ยช่วยทั้งหมดเนี่ย 4,000 บาทนะครับเดือนละ 1,000 บาทนะฮะเริ่มต้นมิถุนายนนะครับโดยรัฐจะออกให้ 60%นะแล้วชาวบ้านพวกเราประชาชนออกอีก 40% นะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เป็นการปรากฏตัวนะร่วมกันระหว่างท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับกับท่านสุปจีฮะท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับสยบข่าวลือนะที่เขาบอกว่าจะลอยแพคุณสุปจีหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะจากเหตุการณ์ไลฟ์ขายทุเรียนล่าสุดที่กลายเป็นดราม่านะครับคุณผู้ชมครับก็มีการชื่นชมกันและกันนะฮะโดยเฉพาะคุณอนุทินนะบอกแล้วนะโหพี่แต้มใครจะไปยุ่งกับพี่แต้มเห็นพี่แต้มเงียบๆแบบนี้นะครับเวลาเขาสวนกลับนี่หูหนาวกันเป็นแถวเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาฟังรายละเอียดกันเพิ่มเติมแน่นอนนะครับนอกจากนี้นะฮะเมื่อวานนี้ที่สภาก็เดือดนะฮะคุณผู้ชมครับท่านนายกอนุทินกับท่านรองพิพัฒน์รัชกิจประการก็ไม่ได้ไปอยู่ในสภาเพราะว่ามีการถามว่าตกลงไอ้โม่งอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับจนมีการออกมาโต้จากฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะรวมถึงคุณไอติมนะฮะจากพรรคประชาชนเนี่ยก็แท็กทีมน้าหลานนะฮะถามท่านประธานสภาว่าตกลงเนี่ยท่านนายกนั้นไม่มาได้อย่างไรมีเหตุอย่างไรเพราะข้อบังคับชัดเจนนะครับไม่มาเนี่ยจะต้องมีเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนจริงๆและจะต้องอธิบายด้วยนะว่าไปที่ไหนอย่างไรมีหลักฐานเหล่านี้หรือเปล่าล่ะว่าท่านติดประชุมที่ไหนยังไงเดือดฮะเมื่อวานนี้เดือดจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวข้องกับคุณสุปจีก็คือพรรคเศรษฐกิจฮะพรรคเศรษฐกิจนะครับก็ออกมาเรียกร้องบอกให้เนี่ยคุณสุปจีต้องลาออกนะถ้าไม่สามารถที่จะขายทุเรียนไลฟ์ขายทุเรียนเนี่ยเป็นเหตุนะครับบอกให้ลาออกเลยนะครับคุณผู้ชมเอาแหละหลากหลายประเด็นเรื่องของกัมพูชานะครับก็ยังมีติดตามนะฮะเรื่องของแรงงานของไทยนะที่โดนไปอยู่ในแก๊งสแกมเมอร์นะครับปรากฏว่ามีการไปทลายนั่นแหล่งสแกมเมอร์แล้วก็จะส่งคนไทยกลับนะ600 กว่าคนนะครับก็มีเรื่องมีราวที่ด่านชายแดนเดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละประเด็นนะครับกับ2ท่านท่านแรกครับท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์โก้นะครับหรืออาจารย์วรนัยวานิชกะครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับขอบคุณทั้ง2ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงเอาไทยช่วยไทย plus กันก่อนเลยนะครับหลังจากที่เพจ Facebook พรรคภูมิใจไทยได้มีการโพสต์ข้อความและอินโฟกราฟิกขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมโครงการไทยช่วยไทยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มกำลังซื้อให้สิทธิ์ 4,000 บาทนะครับรัฐออกให้ 60%ประชาชนออกอีก 40% โดยจะแบ่งจ่ายเดือนละ 1,000 บาทรวมทั้งหมด 4 เดือนด้วยกันเริ่มต้นเดือนมิถุนายนเปิดให้ลงทะเบียนเดือนพฤษภาคมเริ่มใช้สิทธิ์มิถุนายนผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับแอปเป๋าตังค์ฮะจะใช้ได้กับร้านที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศเท่านั้นนะฮะโดยในวันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีกับคุณสุปจีลงพื้นที่ไปที่ตลาดบางใหญ่ซิตี้จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ไปตรวจสินค้าแล้วฮะคุณผู้ชมในโครงการไทยช่วยไทยลดภาระค่าครองชีพหลังเสร็จสิ้นทั้งคู่ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยก่อนเดินเข้าวงสัมภาษณ์นายกก็มีการแซวคุณสุปจีนะครับบอกว่าเนี่ยวันนี้พาไปไลฟ์สดขายทุเรียนหน่อยจากนั้นนะฮะระหว่างการสัมภาษณ์สื่อมวลชนก็สอบถามท่านนายกว่าให้กำลังใจคุณสุปจีในช่วงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักหรือไม่โดยท่านนายกย้อนถามนะพี่แต้มเหรอโดนหนักมีแต่คนที่โดนพี่แต้มเนี่ยโดนหนักเห็นแกเงียบๆแบบนี้แต่เวลาที่แกออกมาโต้นี่หงายท้องชี้ฟ้ากันหมดนะฟังเสียงครับพี่แต้มมาโดนหนักมีแต่คนโดนพี่แต้มมาหนักโธ่ถามอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมพอที่แกเงียบๆแกไม่อยากออกมาโต้เพราะถ้าแกออกโต้ตุ้มเนี่ยก็ขาชี้ฟ้าทุกคนอ่ะไม่เอานะโอเคไปคุณเทพไทยผมเข้าประเด็นนี้ก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้นะคุณเทพไทยนะฮะก็ถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าอดีตนักการเมืองเพราะตอนนี้เป็นนักวิเคราะห์การเมืองแบบนี้คือสยบรอยร้าวแล้วใช่ไหม
ก็ ตอนแรกคุณน่ะเป็นคนบอกเองว่าจะลอยแพคุณสุปจีเนี่ยท่านนายกรู้ท่านนายกบอกอ้าวคุณเทพไทยผมทำให้ดูผมไม่ได้ลอยแพนี่เลย คือคุณอนุทินก็พูดเอาใจ เอาใจใครอะฮะ เอาใจพี่แต้ม เอาทำไม ก็ดูดิก็พี่แต้ม3-4 วันนี้ก็น่วมไปกี่รอบแล้วล่ะถ้าพี่แต้มโต้ได้แบบคุณอนุทินว่าเนี่ยอันนี้โฆษณาเกินจริงนะคุณอนุทินผมเห็น2-3 วันเนี่ยนะถูกถล่มไอ้เรื่องไอ้ไลท์ไอ้ทุเรียนนี่แหละแล้วจนคุณสุปจีต้องให้ปลัดกระทรวงหิ้วปีกออกอ่ะเห็นไหมล่ะต้องดึงออกอ่ะ ไม่ได้บอกหิ้ว ดึงโอเคดึงออกไปดึงออกไปพาออกไปไม่ให้ท่านแน่จริงทำไมไม่ยืนอภิปรายหรือพูดผ่านไมค์ตั้งอยู่เยอะแยะใช่ไหมผมคิดว่างานนี้เนี่ยคุณอนุทินก็ปลอบใจแหละคือคุณแต้มเนี่ยสุภจีผมว่าผมพูดดูสีหน้านะนี่ผมอ่านภาษากายถึงไม่ใช่อาจารย์ตรินก็ตามนะแต่ว่าผมว่าเนี่ยเครียดเจอถล่ม2-3 วันเนี่ยนะพี่แต้มเนี่ยเครียดแล้วก็คุณก็เห็นเนี่ยว่าใครออกมาช่วยพี่แต้มบ้างอาทิตย์ผมบอกว่าออกมาลอยแพเนี่ยก็คุณอนุทินก็มาช่วยวันนี้ไงเพราะก่อนหน้านี้3-4 วันที่เขาอยู่ใน ถล่มเนี่ยนะถามว่ามีสสคนไหนบ้างโดยปกติเนี่ยทางการเมืองนะครับรัฐมนตรีไม่ต้องตอบทุกเรื่องก็ได้แต่พอมีเรื่องแบบปั๊บเนี่ยจะมีสสมีองครักษ์มีทีมงานมีสตาฟบางคนช่วยไงตัดเกมมีการคุยเลยพี่แต้มมีใครก็เพราะอะไรล่ะก็เพราะพี่แต้มแกเป็นศิลปินเดี่ยวไงเป็นนักบริหารมืออาชีพไงมาปั๊บเนี่ยก็ไม่อยากจะยุ่งกับฝ่ายการเมืองไงกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นกระทรวงใหญ่โตมีรัฐมนตรีช่วย2 คนเป็นประจำทุกยุคทุกสมัยรอบนี้พี่แต้มขอเหมาคนเดียวเลขารัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีพี่แต้มขอคนนอกที่ปรึกษา1 โหล 12 คนนอกแล้วกันนี้เนี่ยเวลาโดนปัญหานี้ใครจะช่วยเขาพอช่วยไม่ได้ปั๊บก็ปลัดกระทรวงไงดิสกิดออกพาออกก็อยู่ในวงล้อมของข้าราชการก็ต้องพาออกอันนี้ที่ผมบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่แต้มจะถูกลอยแพนะเพราะทางการเมืองมันจะต้องมีพี่แต้มไปเอาเงี้ยถ้าคนที่เป็นบุคคลภายนอกมาเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีนะพี่แต้มไปจันทบุรีไปดูเนี่ยนะพี่แต้มต้องบอกสสเจ้าของพื้นที่พรรคภูมิใจไทยฉันจะไปนะคุณก็เอาข้อมูลมาให้ฉันหน่อยสสในพื้นที่เขาก็เอาข้อมูลพี่แต้มก็จะได้ข้อมูลไงอันนี้พี่แต้มไปปั๊บก็ไปไล่กับอินฟลูจีนและอินฟลูจีนเสร็จก็เนี่ยก็เอาเพนิพายใช่ไหมเพนิพายเห็นไหมล่ะแล้วสสอยู่ตรงไหนอ่ะสสก็มีความสุขเฮ้ยถ้ามึงไม่สนใจกูก็ไม่สนใจก็จ้างมันตัวใครตัวมันก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการที่เขาประเมินว่าถ้าแบบนี้สัญญาณการลอยแพมจะเกิดขึ้นไงแต่ตอนนี้ท่านนายกออกมาแบบนี้แสดงว่ามาห้ามศึกละอย่างนี้เหรอไม่นายกก็เหมือนก็มาอุ้มแหละผมว่าเขาใจเสียก็มาอุ้มเพราะนายกเนี่ยเขามาเพราะนายกเป็นคนพามาไง3-4 คนเนี่ยนะไอ้3 แม่ครัวนะที่ใช้หาเสียงเนี่ยนะก็มาเพราะนายกไงเพราะฉะนั้นนายกคนเดียวที่จะช่วยนายกก็ต้องช่วยคราวนี้ผมก็ต้องถามในพรรคภูมิใจไทยถามว่าวันที่เขาเลือกตั้งเนี่ยคุณก็เอา3 คนเนี่ยแห่หาเสียงเพื่อจะเอาคะแนนมาแล้วคุณได้จากชนชั้นกลางมาได้จากกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยคุณได้ถึง192 คนเนี่ยเพราะคุณสุปจีคุณเอกนิติคุณเสียศักดิ์เนี่ยแล้วพอวันนี้เนี่ยพอคุณสุปจีโดนถล่มแบบนี้ทำไมคุณไม่มาช่วยเลยคุณไม่ออกมาช่วยเลยหรือยังไงใจจืดใจดำได้ไงอันนี้ต้องขอบคุณคุณอนุทินนะคุณอนุทินอย่าว่าผมวิจารณ์อยู่ตลอดนะนี่ผมเชียร์คุณนะช่องนี้ใช่ไหมคุยกันหน่อยคุณอนุทินเสียหนูเพื่อนผมไหมเสียหนูนี่ผมเชียร์คุณเนี่ยคุณเนี่ยไม่ทิ้งเพื่อนพาเข้ามาแล้วเนี่ยแม่ก็ตายก็เมื่อวานนี้คุณก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ซะหนักเลยนะตอนตื่นมาเพจ Facebook ของคุณคุณนั่งไลฟ์คุณนั่งอัดอยู่ไลฟ์อยู่ผมดูนะคุณก็ซัดก็สนักเลยคุณอนุทินก็เลยต้องออกมาคือผมหวังว่าอย่างนี้คือคุณสุปจีควรจะมีทีมงานทางการเมืองเนี่ยมาช่วยบ้างอย่าเอาแต่มืออาชีพอย่าเอาแต่นักการตลาดหรือนักบริหารนี่บอกถ้าหากว่าไม่มีใครเอาอย่างนี้ผมบอกหน่อยดิคุณเทพเดี๋ยวสิคุณเป็นนักวิเคราะห์อิสระแล้วออกมาแล้วไม่เกี่ยวแล้วคุณไม่เล่นการเมืองแล้วไม่ใช่เหรอไม่ผมจะปรึกษาให้ฟรีจะเป็นที่ปรึกษาให้ฟรีเอาอย่างนี้คุณแนะนำว่าคุณสุปจีควรจะมีอย่างน้อยทีมงานที่เป็นนักการเมืองอยู่ในนั้นถูกต้องไหมฮะคุณต้องฟังจากนักการเมืองบ้างเอาอย่างนี้คุณคิดว่าสิ่งที่คุณแนะนำไปจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ายังไม่ต้องตอบนะฮะแต่ผมมาที่อาจารย์โก้ก่อนนะอาจารย์โก้ถ้าอ่านเรื่องของการสื่อสารทางการเมือง
ภาพของคุณอนุทินออกมาเซฟคุณสุปจีนะผมจะใช้คำพูดของมาอุ้มเนี่ยมาใช้คำพูดของคุณเทพไทยนะภาพแบบนี้มันกำลังบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานภายในของรัฐบาลในมุมของอาจารย์สื่อสาร มันสายเกินไปแล้วครับเพราะว่าคุณสุปจีนั้นโดนทัวร์ลงมาหลายวันแล้ว และเพิ่งจะมาพูดตอนนี้ เพราะฉะนั้นทางด้านการสื่อสารนี้ถ้าคุณจะช่วยคุณต้องมาช่วยตั้งแต่แรก ไม่ใช่รอมาถึงตรงนี้ แต่ที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นก็คือณตอนนี้ สิ่งที่คุณสุปจีต้องการในเรื่องความช่วยเหลือไม่ใช่แค่คำพูดมันก็ได้แค่กำลังใจ ตัวคุณสุปจีเองอาจจะรู้สึกดีขึ้นที่นายกออกมาช่วยพูด แต่สิ่งที่คุณสุปจีต้องการจริง ๆ ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน สังเกตไหมครับว่าสังคมไทยทะเลาะกันเรื่องทุเรียนเรากับอิสราเอลกับปาเลสไตน์ทะเลาะกัน แต่ทะเลาะกันหลายวันไม่มีใครเอ่ยถึงกระทรวงเกษตรเลยทั้งที่ทุเรียนมันเป็นเรื่องของเกษตร เพราะฉะนั้นปัญหามันคืออะไรปัญหามันก็คือว่าโจทย์สำคัญที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ก็คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจคุณมีคุณเอกนิติมาดูคลังคุณมีคุณสุปจีมาดูพาณิชย์แต่ถ้าจะทำงานกันเป็นทีมจริงๆทีมนี้ต้องดูแลกระทรวงเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจทุกกระทรวงรวมถึงกระทรวงเกษตรด้วยแต่กระทรวงเกษตรไม่ได้อยู่ในสมานการเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากแนะนำคุณเทพไทยแนะนำแล้วผมแนะนำด้วยถ้าอยากจะช่วยคุณสุปจีจริงๆนายกต้องไปบอกคุณสุริยะให้ไปเลี้ยงหลานที่บ้านหลานคนที่โทรมาหาอธิบดีนั่นแหละไปเลี้ยงที่บ้านลงจากเก้าอี้ไปแล้วเอาคนที่สามารถคุยรู้เรื่องทำงานเป็นทีมกับคุณสุปจีคุณเอกนิติได้ไปนั่งกระทรวงเกษตรและมัดกระทรวงทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็มุ่งหน้าไปเลยถ้าอยากจะช่วยคุณสุปจีช่วยแบบนี้และช่วยคุณสุปจีแล้วมันจะเป็นการช่วยประเทศชาติและประชาชนไปในเวลาเดียวกันอุ้ยแรงเลย ไม่ผมเป็นด้วยอาจารย์โก้นะ ถ้าหากว่าจะทำคือทีมเศรษฐกิจต้องแพ็กทีม คือถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเขาจะรับผิดชอบด้านเศรษฐกิจ ให้พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบด้านสังคม กระทรวงการคลังของพรรคภูมิใจไทยนะโควต้าคนนอกก็ตามใช่ไหมกระทรวงการต่างประเทศก็ถือว่าเป็นทีมที่จะขายต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรเนี่ยต้องเอาคืนมาเกษตรผลิตพาณิชย์ขายต้องคู่กันไงแต่บังเอิญว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าคุณเอากระทรวงเกษตรมาแพ็กทีมนี้เนี่ยนะคุณต้องเอากระทรวงที่เกรดเท่าๆกันให้กับพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือกระทรวงคมนาคมเขาก็ไม่อยากให้ไงโดยหลักแล้วในกระทรวงคมนาคมเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเกษตรเนี่ยน้อยกว่ากระทรวงเกษตรเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะแม้ว่ากระทรวงคมนาคมบอกว่าเขาสร้างโครงสร้างพื้นฐานมันก็เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าเอาไว้ตรงๆเนี่ยนะคือกระทรวงเกษตรแต่ว่าถามว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนเขาไม่นั่นล่ะเพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขามีความชำนาญกับกระทรวงคมนาคมมากกว่าเกษตรเขาไม่เคยมาอยู่ในกระทรวงเกษตรเลยนะเคยมาโน่นสมัยคุณเนวินเป็นรัฐมนตรีช่วยจับกระจงที่สปก4-01ที่ภูเก็ตนู่นนานมากแล้วแต่กระทรวงคมนาคมเนี่ยโอ้เขาผูกขาดมาตั้งแต่คุณโสพลสารัมคุณศักดิ์สยามมาถึงปัจจุบันเพราะก็ถนัดกว่าไงเขาก็เลยไม่เอา ความเชี่ยวชาญมากกว่าก็เลยเพราะถ้าแบบอาจารย์ก็ว่าเนี่ยมันต้องถ้าไม่คิดถึงเรื่องงบประมาณเรื่องกระทรวงเกรด A เกรด B นะหรือว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นใดนะมันให้มันเขาเรียกตรงฝักตรงฝ่ายนะคุณต้องให้กระทรวงคมนาคมเนี่ยไปยังพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นอย่างนี้อาเจกผมโอ้โห อย่างนี้เลยอาเจกผมถนัดไปอาเจกใช่ไหมอาเจกอายุมาไงเดี๋ยวก่อนผมอาเจกไหนผมไม่รู้นะเอาแหละผมคนจีนไหนหลังไงผมต้องเรียกว่าอาเจกว่ากูเดๆเอาเป็นว่าภาพที่คุณอนุทินออกมาแล้วมาบอกอย่างนี้มาอุ้มคุณสุปจีก็คืออย่างน้อยก็เป็นความพยายามในการที่จะทำให้เห็นว่าอาจจะไม่มีรอยร้าวนะยังสามารถที่จะช่วยได้นะส่วนจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเพื่อที่จะให้นักการเมืองเข้ามามีส่วนร่วมกับคุณสุปจีมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าอันนี้คุณแนะนำว่าเป็นอย่างนั้นอาจารย์ก็คิดว่าถ้าคุณสุปจีฟังที่คุณเทพไทยพูดแล้วก็ลองไปปรับวิธีการแล้วก็ให้เข้าถึงกับนักการเมืองมากยิ่งขึ้นมันจะช่วยไหมผมบอกแบบนี้นะครับถ้าคุณสุปจีคุณเอกนิติหรือใครก็แล้วแต่ที่เรียกว่า Dream Team หรือคนนอกเข้ามาและภารกิจของเขาก็คือต้องปรับตัวให้เข้ากับนักการเมืองหรือปรับตัวให้เข้ากับข้าราชการก็แปลว่าคุณเอามาทำไมถ้าจะต้องปรับตัวก็ปรับตัวให้ทำงานแบบการเมืองเก่าแบบข้าราชการเก่าสุดท้ายก็เข้าอีหลอบเดิม
คุณไม่ต้องปรับตัวผมสนับสนุนให้คุณสุปจีเป็นตัวของคุณสุปจี ไม่ต้องเอาการเมืองมายุ่ง บริหารไปในรูปแบบของคุณสุปจี แต่คุณต้องให้เก้าอี้คุณสุปจีเก้าอี้คืออะไร เก้าอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีคุณเอาไปเก็บเป็นโควต้าของลูกเทพลูกบังเกิดเกล้าบ้านใหญ่พักการเมืองทำไมคุณจะเอาคุณสุปจีมาช่วยงานจริงจังคุณก็จะต้องให้เก้าอี้ล้อมรอบเขาด้วยไม่ใช่ปล่อยให้เขาไปตั้งที่ปรึกษาต้องให้เก้าอี้ให้อำนาจจริงจังกับคนที่เขาจะเอามาเพื่อที่จะช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าจะให้คุณสุปจีทำงานเอาการเมืองออกไปเอาความเป็นราชการออกไปและให้ทำงานจริงจังเพราะถ้าเอาการเมืองเข้ามาแขวนเอาราชการเข้ามาแขวนทั้งสองสิ่งนี้ก็จะฉุดให้คุณสุปจีนั้นเป็นอย่างที่คนปกครองบริหารประเทศไทยเป็นที่ผ่านมาก็คือแทบไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นไปได้ไหม เขาจะให้ยังไงเอาเนี้ยคือถ้าเขาให้รัฐมนตรีช่วยของคุณสุปจี คือเอานี้ว่าคนนอก3 คนเนี่ยนะเขาไม่เอารัฐมนตรีช่วยเลยที่ไม่เอารัฐมนตรีช่วยเลยเพราะถ้าเป็นรัฐมนตรีช่วยที่เป็นสสเขากลัวไปวุ่นวายกับเขา กลัวเป็นการเมืองอย่างนี้เหรอ ไม่ขัดแข้งขัดขาไปหาประโยชน์ไปอะไรนะเขาไม่อยากได้เขาอยากจะได้เพียวๆคือเขาเอง แต่ว่าเขาอยากจะมีรัฐมนตรีช่วยถ้ารัฐมนตรีช่วยเนี่ยเขาต้องเอาคนนอกคนของเขาทีมของเขาทีมบริหารมาเป็นคราวนี้ถ้าเอาทีมบริหารมาเป็นเนี่ยมันกินโควต้าไปไงเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยโควต้าบ้านใหญ่เข้าไปเยอะเนี่ยดูดเข้าไปเยอะเนี่ยมันก็ต้องแจกเก้าอี้ใช่ไหมล่ะพอแจกเก้าอี้มันก็เสียโควต้าในลูกเทพก็ลูกเทพลูกเจี๊ยบก็เยอะแยะนี่เพราะก็ต้องแจกให้พวกนี้ก่อนใช่ไหมเพราะคุณสุปจีเนี่ยก็ไม่มีไงเป็นไปได้ยังไงเอากระทรวงพาณิชย์ใหญ่โตปกติรัฐมนตรีช่วย2 คนครับนี่คุณสุปจีคนเดียวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วย2 คนตลอดตอนนี้เอกนิติคนเดียวตั้งได้ไงคุณตั้งที่ปรึกษาเนี่ยถ้าบ้านผมก็เรียกว่ายักษ์ไม่มีกระบองยักษ์ไม่มีกระบองเนี่ยอย่าว่าไปไหนเลยนะวงไงโลก็ยังไม่ให้เข้าเพราะว่ายักษ์ไม่มีกระบองยักษ์กับนิ้วชี้เนี่ยก็เลยยักษ์ไม่มีกระบองก็ไม่เข้าอันนี้ก็เหมือนกันคุณให้เป็นที่ปรึกษาโหลนึง12 คนผมไม่ตั้งตั้ง50ที่ปรึกษาแล้วนะแต่คุณไม่มีอำนาจเนี่ยเป็นยักษ์ไม่มีกระบองคุณต้องถ้าหากว่าให้บทบาทเนี่ยคุณต้องให้รัฐมนตรีช่วยเป็นโควต้าของคุณสุปจีเลิกเลยคุณเอกนิติเลิกเลยแต่มันเป็นไปไม่ได้ไงก็กลัวไงตอนนี้เขาก็เลยเรียกบาลีมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีตั้งคุณดร.เบญจรงค์ชวนคีรีลูกดร.เบญจรงค์แล้วได้ข่าวว่าจะตั้งดร.ต้นสนสันติทานเสถียรไทยเห็นไหมอำนาจมันไม่เต็มไม้เต็มมือมันทำไม่ได้คุณเมื่อกี้คุณทินแย้งถูกมันเป็นไปไม่ได้แต่คำถามคือมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่านี่คือ DNA ของการเมืองบ้านใหญ่ระบบอุปถัมภ์พรรคพวกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนเพื่อนร่วมรุ่นต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างให้คนเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาแบ่งเก้าอี้ให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงและนี่แหละคือการเมืองบ้านใหญ่นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือเหตุผลที่ฉุดให้ประเทศของเรานั้นเห็นไหมหายใจไม่ทันเลยไม่พัฒนาเอาคุณผู้ชมหายใจไม่ทันเดี๋ยวต้องพักอยู่หายใจแป๊บเดียวหยุดหายใจแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับเพราะว่านี้นะฮะคุณคริสโปรตนันท์นะครับจากพรรคเศรษฐกิจนะฮะก็ฟาดคุณสุปจีเลยนะบอกให้ลาออกด้วยท่าน2 ท่านมองเกมนี้อย่างไรเป็นการข่มขวัญหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมครับจริงๆเขาเป็นฝ่ายรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยแต่มาฟาดกันแบบนี้นะคุณผู้ชมครับรวมถึงประเด็นของน้ำมันไอ้โม่งตกลงไงท่านนายกรัฐมนตรีกับคุณพิพัฒน์ราชกิจประการไม่มาที่สภาไม่มาตอบคำถามด้วยตัวเองแล้วเราจะคำตอบไหมว่าตกลงเรื่องน้ำมันเป็นยังไงจนท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านอภิสิทธิ์ขึ้นมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีมาตราอยู่นะมันมีข้อบังคับอยู่นะว่านายกเนี่ยต้องมาถ้านายกไม่มารัฐมนตรีไม่มาเนี่ยต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์
ซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้มสายกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋ว หอม หวาน ทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ชีก กรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋ว หอม หวาน กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงฮะอยู่กับคุณเทพไทยแล้วก็อาจารย์โก้นะครับคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อนะสั้นๆนิดเดียวแล้วกันครับเมื่อวานนี้ที่รัฐสภานะครับนายคริสโปรตนันท์เป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็ประธานพรรคเศรษฐกิจนะครับก็พูดถึงคุณสุภจีนะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับปรากฏตัวอยู่ในคลิปกับอินฟลูเอนเซอร์นะฮะก็คือคุณพิมพ์ริพายในการไลฟ์ขายทุเรียนนะครับสิ่งที่คุณสุภจีทำนะคุณคริสบอกว่าอาจจะไม่ได้แก้ไขเรื่องที่เป็นผลประโยชน์จนตอนนี้ชาวโซเชียลก็ถล่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กันจำนวนมากนะครับเรียกร้องให้คุณสุภจีลาออกจากตำแหน่งฮะเดี๋ยวก่อนคุณคริสพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่เหรอครับ ใช่ แล้วมูฟนี้คือยังไงคือจะวิเค พร ราะ ร ห์ ค ยังไง เศรษฐกิจพรรคร่วมรัฐบาล คือเอางี้ดีกว่า รัฐบาลด้วยกันปกติก็จะต้องแบบช่วยกัน ช่วยกันในปกป้องไง อันนี้ทำไมแบบมา อันนี้กระทืบซ้ำไอ้อย่างนี้ก็เรียกกระทืบซ้ำใช่ เหตุผล คือผมไม่เข้าใจไง เอาอย่างนี้กว่าคุณสุปจีถูกถล่มมา 2-3 วันเนี่ยนะก็ยังไม่เห็นใครเรียกร้องให้คุณสุปจีลาออกนะแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านนะครับเพียงแต่ตำหนิว่าให้คุณมาไล่แบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมไหมคุณมาการันตีแบบนี้นะมันกระทบการบิดเบือนตลาดกลไกตลาดทุเรียนอันนี้เป็นการวิเคราะห์กันตามปกตินะแต่ว่าไอ้เรียกร้องให้ลาออกเนี่ยผมว่าเห็นแต่มีพรรคเศรษฐกิจคราวนี้ผมก็เลยอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่ามันมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่าคือมันเป็นไปไม่ได้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลมาเรียกร้องให้รัฐมนตรีลาออกโอเคคราวนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าจะแก้ปัญหานะให้ผมวิเคราะห์นะคือวันนี้เนี่ยพรรคเศรษฐกิจเนี่ยเข้าร่วมรัฐบาลฟรีๆยกมือ3 เสียงแต่ว่ายังไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยแล้วคนที่ทำให้คนพรรคเศรษฐกิจได้สส3 คนเนี่ยชื่อพลเอกรังสีนี่แหละคุณรู้จักดีพลเอกรังสีมารายการมาไม่กี่วันนี้ลูกพี่ผมแม่เชียร์กันมีลูกพี่เยอะนะผมคอนเนคชั่นไงผมเป็นคนสร้างคอนเนคชั่นเป็นคอนเนคชั่นกับผมเลยบอกว่าพลเอกรังสีเนี่ยนะที่แกดุดันแกจะฆ่าวุนเซนวันละ3 เวลาเนี่ยนะแกจะบุกพนมเปญเนี่ยนะต้องแต่งตั้งให้แกเป็นที่ปรึกษานายกฝ่ายความมั่นคงหรือที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ตั้งไงไอ้ก็โหวตฟรีอยู่3 คนนั่นแหละ3 เสียงและพอทีพรรคประชาชาติ5 เสียงอาจารย์วันโนเป็นประธานที่ปรึกษานายกแล้วเห็นไหมไม่ได้รัฐมนตรีก็จริงไงแต่ว่าได้ที่ปรึกษาแล้วไงแล้วก็พลเอกรังสียังไม่ได้ไงตอนเนี้ยน่าคิดมันเชื่อมโยงกันหรือเปล่ากับที่คุณคริสมานั่นแหละข้อสงสัยเรามีข้อสงสัยสื่อสารทางการเมืองฮะอาจารย์สอนวิชานี้สื่อสารทางการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลกันเองเนี่ยออกมาตำหนิรัฐมนตรีของพรรคร่วมที่เป็นพรรคร่วมการเมืองไทยต้องทำคอนเทนต์และนี่คือคอนเทนต์ที่มันจะเป็นไวรัลคุณก็จะต้องออกมาแรงๆขนาดนี้ทำไมพรรคร่วมมาเล่นกันเองเล่นให้ถึงลาออกทีนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมจะต้องทำคอนเทนต์แบบนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าพรรคเศรษฐกิจเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อยู่ขึ้นมาได้เก้าอี้ขึ้นมาได้เพราะว่าใครเพราะว่าพลเอกรังสีแต่ถ้าพรรคเศรษฐกิจจะอยู่ยาวอยู่ยั่งยืนคุณต้องออกจากเงาของพลเอกรังสีให้ได้เพราะว่าเขาจะไปเมื่อไหร่ก็ไปได้ใช่ไหมครับยึดอยู่กับคนเดียวไม่ได้ถ้าคุณจะต้องออกจากเงาให้ได้คนอื่นโดยเฉพาะคุณคริสหัวหน้าพรรคจะต้องเด่นออกมาให้ได้คุณจะเด่นยังไงในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลนะครับมันยากที่จะเด่นในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะไม่มีเก้าอี้ที่เป็นรัฐมนตรีและคุณไม่ใช่ฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องมีการทำคอนเทนต์หมายถึงประธานพรรคนะเพราะคุณคริสเป็นประธานพรรคหัวหน้าพรรคคือพลเอกรังสีโทษที
ประธานพรรคใช่ไหมครับคุณก็จะต้องเด่นออกมา เพื่อที่จะเรียกความสนใจมาตรงนี้ เรียกคะแนนนิยมมาตรงนี้ เรียกกระแสมาตรงนี้ การเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าถ้าจะลงแข่งสกหรือส่งผู้ว่าในเลือกตั้งกทม หรือการเลือกตั้งครั้งใหญ่ครั้งหน้า คุณจะได้ไม่ต้องแขวนทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพลเอกรังสีคนอื่นจะได้มีแสงขึ้นมาบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย4 ปีข้างหน้าพรรคเศรษฐกิจคุณคริสต้องสร้างตัวเองขึ้นมาให้ได้ ต้องออกจากเงาจากพลเอกรังสีให้ได้ นั่นคือเหตุผลที่คุณคิดว่าเป็นอย่างนี้ ถ้ามองจากมุมมองการสื่อสารคือสื่อสารเพื่อที่ได้กระแสสื่อสารเพื่อที่ได้ความนิยม ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพลเอกรังสีอย่างเดียว บุคคลคนเดียวมันไปต่อยากมันไปไกลยาก คุณต้องกระจายความเชื่อมั่นในมุมมองของการสื่อสาร อ่ะก็อันนี้มุมมองการสื่อเป็นอย่างนี้นะฮะ ใช่ใช่ โอเค ก็พลเอกรังสีตอนนี้แกรู้ไงว่าแกถูกเหมือนกับแกถูกหลอกไปอ่ะวันนี้แกประกาศล่าสุดไงแกบอกเที่ยวหน้าผมอันดับ 1ประกาศล่าสุดนี่ โอเค ปาร์ตี้ลิสต์อันดับ 1เที่ยวนี้อันดับ 10 ครับ อันดับ 10ผมไม่เลือก3 ครั้งยังไม่ถึงเลยเลือก3 รอบยังไม่ถึงพลเอกรังสีอ่ะ อันนั้นครั้งหน้า ครั้งหน้าแกบอกแล้ว ครั้งหน้าใหม่ คราวนี้เนี่ยคุณอนุทินให้คำปรึกษาให้คำปรึกษาให้คำปรึกษานายก ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันเกิดแรงกระเพื่อมในพรรคร่วมรัฐบาลคุณอนุทินต้องไปคุยกับคุณคริสว่าจะเอายังไงคุณเป็นพรรคร่วมรัฐบาลคุณมาโจมตีในขนาดพรรคฝ่ายค้านก็ยังไม่โจมตีก็ยังไม่เรียกร้องให้พี่แต้มผมลาออกเลยแล้วคุณพรรคร่วมรัฐบาลแท้ๆแล้วมาเรียกร้องให้พี่แต้มคุณมีเหตุผลอะไรคุณต้องการอะไรบอกผมมาสิ เรียกคุย เลย จะ จับ ได้รู้ เข้า เลย คุยกันเลยมันชัดเจนพี่เนนบูนไปเลย เดี๋ยวเราจะได้รู้นะว่าสิ่งที่คุณเทพไทยคิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันใช่ลองดู โอเคคุณผู้ชมครับเรื่องของไลฟ์ทุเรียนนะขอต่อเนื่องนิดนึงนะครับก็ทำให้นึกถึงกระทรวงเกษตรที่อาจารย์โก้บอกนะครับ ครับผม กระทรวงเกษตรอย่างที่เราทราบกันนะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวดังนะฮะเราก็ติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับก็คืออธิบดีกรมฝนหลวงต่อเนื่องกันนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ท่านราเชนก็คืออธิบดีกรมฝนหลวงท่านนี้นะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการเปิดโต๊ะข่าวของ PPTV ว่าเคยถูกเรียกตัวไปพบที่ห้องทำงานของทีมงานรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 31 มีนาคม ก่อนที่รัฐมนตรีจะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนโดยมีการขอให้ปรับเปลี่ยนรายการงบประมาณซึ่งตนไม่ได้ดำเนินการตามเนื่องจากว่าเห็นว่ามันไม่ถูกต้องตามระเบียบนะครับท่านยืนยันว่าตนมีหลักฐานเป็นบันทึกเสียงและคลิปวิดีโอ 4K จากห้องทำงานครับซึ่งสามารถยืนยันพฤติกรรมของบุคคลที่แอบอ้างเข้ามาติดต่อเรื่องงบประมาณได้และพร้อมที่จะเปิดเผยหากสถานการณ์บังคับแต่ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับเพจอีเซียมขยี้เกษตรเอาขึ้นมาดูหน่อยซิโพสต์ว่ายังไงทีมงานให้คุณผู้ชมได้เห็นไปเลยโพสต์อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมมายังทีมงานของผมทีมงานที่น่ารักที่สุดของผมจุ๊บมีไหมไม่มีใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรไม่มีเอาตัดมาที่หน้าผมโอเคไม่เป็นไรทีมงานวันนี้วันแรงงานเราโอเคกันเอาอย่างนี้นะฮะล่าสุดครับเพจอีเซียมขยี้เกษตรโพสต์ว่าด่วนนายราเชนอธิบดีกรมฝนหลวงเตรียมตัวละทางโลกครับลาบวชอุปสมบท25 พฤษภาคมนี้จนถึงวันลาออกจากราชการคือ23 มิถุนายนนี้ครับคุณผู้ชมหลังจากมีกระแสข่าววันนี้คุณราเชนก็ได้มีการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงว่าท่านจะไปบวชจริงนะฮะกำลังเตรียมลาบวชเป็นเวลา1 เดือนนะที่วัดป่าแห่งหนึ่งผมขออนุญาตสงวนไม่พูดนะครับเพื่อที่จะพักผ่อนและทำสมาธิอีกทั้งยังกล่าวว่าการตัดสินใจบวชในครั้งนี้เป็นความตั้งใจเดิมที่มีอยู่แล้วเนื่องจากปกติเป็นคนชอบทำบุญอยู่เป็นประจำและต้องการไปฝึกสมาธินะครับจากนี้ท่านราเชนบอกว่าตนขออยู่เงียบๆและไม่อยากจะชี้แจงหรือพูดอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ครอบครัวผมก็บอบช้ำมากพอแล้วครับเดี๋ยวทำไมโอ้โห เดี๋ยวคืออะไร แบบกล้าท้าชนมากเลยแบบวันที่ท่านออกมาเปิดนู่นนี่นั่นแล้ววันนี้เป็นท่านจะละทางโลกจะไปอันนี้คืออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับแต่ในวิเคราะห์เรื่องมุมการเมืองนิดหนึ่งมันมันอย่างนี้เลยเหรอเพราะว่าสิ่งที่ท่านออกมาพูดออกมาแฉนี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะถูกต้องไหมฮะแล้วก็ท่านบอกไงว่าท่านจะไปบวชและท่านจะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองช็อตฟิลมากอันนี้คุณผู้ชมขอพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวได้ไหมได้ เดี๋ยวผมสั้นๆนิดเดียวแล้วกลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้เพิ่มเติมนิดเดียวสั้นๆครับผมอยากรู้ว่าตกลงในทางการเมืองการสื่อสารทางการเมืองหรือแม้แต่คุณเทพไทยที่มองผู้มีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยมองอย่างไรในประเด็นนี้และยังมีประเด็นเรื่องของค่าไฟอีกนะฮะค่าไฟนี่ก็เป็นดราม่านะครับผู้ชมครับว่าตกลงค่าไฟจะยังไง
เพราะรัฐเหมือนสนับสนุนให้ไปติดโซลาร์เซลล์โซลาร์รูฟท็อปใช่ไหมฮะหลายตังค์นะคุณผู้ชมติดหรือยังครับเราจะติดหรือไม่พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมาต่อคุณผู้ชมครับตรงไปถึงในช่วงนี้นะครับ ยังอยู่กับอาจารย์โก้อาจารย์วรนัยนะครับ แล้วก็คุณเทพไทยเสนพงศ์นะฮะวิเคราะห์กันต่อนิดนึงนะฮะวันนี้คุณผู้ชมมีส่งข้อความเข้ามา แล้วก็มาบอกนะฮะบอกคุณคริสไม่ได้บอกให้คุณสุปจีลาออกนะฮะแต่เขาอ้างถึงว่าจากดราม่าทุเรียนส่งผลให้มีเสียงเรียกร้องให้คุณสุปจีลาออกนะครับเดี๋ยวที่มาของผมตรวจสอบนิดนึงนะครับเพื่อขอความชัดเจนนิดนึงนะครับความหมายคือไอ้คำว่าลาออกมันก็ออกมาจากปากของคุณคริสนะจะเป็นคุณคริสบอกให้ลาออกหรือว่าเสียงเรียกร้อง แต่คุณคิดยังไงคุณคิดยังไง ไม่รู้ นั่นแหละก็ต้องถามว่าคุณคิดยังไง เอามาพูดต่อก็มีนัยยะ แต่ไม่เป็นไรเอามาพูดต่อก็มีนัยยะ ใช่ เลือกที่จะเอาตรงนี้มาพูดต่อ มันก็สะท้อนอะไร ถูกต้อง บางอย่าง อะไรอย่าง แต่ถ้าเขาไม่ได้พูดเองเราก็ต้องชัดเจนว่าถ้าเขาไม่ได้พูดเองเขาก็ไม่ได้พูดเอง อันนี้คุณทำงานดีมากที่คุณยินดีที่จะบอกว่าแก้ แน่นอนถ้าคุณผู้ชมทักมาผมก็ต้องแก้สิ ใช่ ใช่ไหมก็ไม่ใช่ต้องแก้ ของจรรยาบรรณของ ต้อง จริง อธิบายให้เข้าใจถ้าเราเข้าใจผิด อ่า ใช่ไหมครับ ครับ อันนี้เราก็ขอโทษถูกไหมฮะแต่ถ้าสมมุติเกิดเราฟังอีกทีนึงทีมงานอีกทีนึงแล้วสมมุติเกิดเป็นคนเขาบอกนี่คุณสุภจิตต้องลาออกนะก็แสดงว่าเขาพูดเองต้องการให้คุณสุภจิตลาออก ครับ แต่ต่อให้อย่างไรก็ตามการที่อาจารย์โก้บอกว่าการหยิบ คุณ ป เอา ระเด็นนี้ออกมาพูดเนี่ยมันมี มันมีนัยยะซ่อนเร้นหรือเปล่าผมไม่รู้ ถูกต้อง อันนี้แล้ว มีเรื่องร้อยเรื่องถ้าคุณหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุณก็จะหยิบเรื่องที่มันสะท้อน แล้วอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมตีความกัน แต่ที่แน่ๆอยากจะกลับมาในเรื่องของท่านอธิบดีกรมฝนหลวงนิดนึงนะครับท่านไปบวช โอเคท่านจะบวชในวันที่25นะวันที่25ท่านจะไปบวชผมก็อาจจะว่าท่านอาจจะบวชล้างซวยหรืออะไรตามพุทธศาสนานะครับหรือจะบวชแก้บนหรืออะไรเราก็ไม่ทราบ แต่ว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยผมเห็นแวบๆนะผมก็ได้อ่านรายละเอียดท่านก็บอกว่าท่านจะเหมือนว่าท่านจะตัดทางการเมืองท่านจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองคือปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อคุณราเชนเนี่ยเปิดเกมขึ้นมาแล้วฝ่ายคุณสุริยะก็ตอบโต้คุณสุริยะก็บอกว่าถ้าไม่หยุดก็จะฟ้องฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็ขุดขึ้นมาว่าเบื้องหลังของคุณราเชนเนี่ยเป็นใครว่ามีประเด็นทางการเมืองแอบแฝงอยู่หรือไม่เพราะมีการบอกว่าลูกสาวของคุณราเชนเนี่ยลงสสเขต
เขต2ได้ที่ 2 ของพื้นที่หนึ่ง ของพื้นที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็ชนะของพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยก็คือคุณสุริยะเป็นหัวเรือใหญ่อยู่ครั้งที่ผ่านมามันมีวาระซ่อนเร้นหรือไม่ แล้วคนก็วิเคราะห์ว่าคุณราเชนเนี่ยเขาก็ปล่อยข่าวว่าคุณราเชนเนี่ยพอเกษียณแล้วจะไปเป็นนายกอบจสกลนครคราวนี้เนี่ยผมว่าคุณราเชนก็อ่านเกมนี้ว่าเมื่อลากเขาไปยุ่งเกี่ยวทำเงินเขาบวชแล้วเสร็จแล้วเขาปฏิเสธในนั้นว่าเขาบวชสละโลกทางโลกไปทางธรรมสักระยะหนึ่งแล้วเขาประกาศว่าเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเด็ดขาดเพราะฉะนั้นไอ้ที่ลากเขาว่าเขาจะสมัครนายกอบจเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าผมไม่เอานะผมไม่เกี่ยวคุณไม่ต้องมาลากว่ามันมีประเด็นนี้ทางการเมืองใช่ไหมคราวนี้ถามว่าคุณราเชนจะเดินต่อหรือไม่เนี่ยผมก็เชื่อว่าจริงๆเขาเดินต่อแกหลักฐานแกมีครบอยู่แล้วตอนนี้คุณราเชนนะครบแกเตรียมตารางมาทั้งหมดคลิป 4K เสียอะไรเนี่ยแกมีครบหมดโอเคเพราะฉะนั้นผมว่าแกศึกมาเนี่ยนะก็อาจจะเดินต่ออีกก็ได้ถ้าแกไม่เดินต่อเนี่ยคนรับช่วงเดินต่อเยอะผมเห็นคุณวัชรเพชรทองไปยื่นแล้วนี่วันนี้ใช่ไหมฝ่ายค้านเองฝ่ายก็เตรียมก็ใช่ฝ่ายค้านก็เกมนี่ก็เอกสารก็ส่งฝ่ายค้านเกือบหมดแล้วแล้วก็ฝ่ายค้านก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าคุณราเชนเนี่ยนะแกก็บอกเองเมื่อก่อนแกก็เป็นหน้าห้องของคุณเสรีชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอดีตไงแล้วหลังจากนั้นตั้งก็มาใกล้ชิดมาเติบโตในยุคของผู้กองยอดรักเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับแล้วพอมาวันนี้ทั้งคุณเฉลิมชัยและผู้กองมาอยู่พรรคเดียวกันพอแกถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองแบบนี้แกก็บอกว่าแกก็รู้จักใครแกก็รู้จักพรรคกล้าทำนี่เพราะมาอยู่เจ้านายแก2 คนที่แกรู้จักเนี่ยมาอยู่พรรคกล้าทำหมดแล้วแกก็ต้องไปหาต้องไปยื่นต้องไปเจอคุณไผ่ลิกใช่ไหมแล้วก็ถามว่าแล้วทำไมคุณไม่ไปยื่นกับพรรคประชาชนที่เป็นพรรคฝ่ายค้านครับหรือพรรคประชาธิปัตย์ก็แกไม่รู้จักแกไม่สนิทแกก็รู้จักคนสนิทก็ไปก่อนก็ไหนๆก็ทำก็ฝ่ายค้านเหมือนกันไงโอเคนี่ความเป็นมาเป็นไปผมลำดับให้คุณฟังไงในฐานะที่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อนส่วนจะไปยังไงต่อเราก็รอดูค่อยว่ากันเลยเราวิเคราะห์กันอีกสื่อสารการเมืองแบบนี้วันแรกออกมาแรงวันที่2แรงพอมาวันนี้ท่านจะละทางโลกแล้วก็อนุโมทนาบุญกับท่านนะครับครับผมแต่ภารกิจเสร็จแล้วภารกิจจบแล้วไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วเพราะอย่างที่คุณเทพไทยว่าหลักฐานก็ไปที่พรรคเขียวแล้วนักร้องก็ร้องแล้วเขาไม่ต้องทำอะไรต่อแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าข้าราชการระดับนั้นนักการเมืองระดับนั้นทุกคนมีประวัติด่างพร้อยหมดทุกคนมีสิ่งที่ให้ขุดขึ้นมาหมดเพราะฉะนั้นอธิบดีทำถูกแล้วตอนนี้กำลังโดนขุดอยู่ลาไปบวชซะเพราะว่าภารกิจจบแล้วลาไปบวชจะได้ไม่ต้องโดนขุดไปเรื่อยๆและส่งไม้ต่อไปให้คนอื่นเล่นงานต่อแล้วเพราะฉะนั้นแค่ภารกิจจบแสดงว่าอาจารย์มองว่ามันจะไปไกลกว่านี้อีกไหมฮะหรือว่ามันจะอยู่แค่นี้แล้วก็จบมันสามารถไปได้แล้วมันก็สามารถจบได้แล้วแต่ว่าดีลกันยังไงดีลกันยังไงเหรอก็มันการเมืองมันก็ต้องมีดีลอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอนักการเมืองคือผมว่านะงานนี้นะคือคนที่จ้องจะเล่นเนี่ยเยอะอยู่แล้วครับคือหมายความว่าคุณจะเล่นใครอาเจกผมนะอาเจกเนี่ยเขาก็มีโจทย์เยอะอยู่แล้วที่จะร้องที่จะอะไรนะแล้วทางการเมืองเนี่ยนะเขาก็อยากจะเอากระทรวงนี้คืนอยู่แล้วหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเราก็เห็นเนี่ยก่อนจากนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยตั้งเงื่อนไขว่าไม่เอาคนนั้นไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนั้นมาเป็นรัฐมนตรีเห็นไหมเอาคนรุ่นใหม่เอาคนรุ่นเก่าคนนี้ที่เคยเป็นไม่เป็นและสุดท้ายเนี่ยในนั้นก็มีอาเจกด้วยแหละแต่ว่าอาเจกแกเป็นตู้ATMของพรรคแกเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคแกเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยไงจะแม่แกเป็นได้ไงแกก็ต้องเป็นดิเราจะไม่โดนฟ้องใช่ไหมฮะพูดอย่างนี้เพราะตู้ ATM มันเกี่ยวอะไรเยอะแยะไปตู้เต็มหมดหนูมันจะไปฟ้องได้ยังไงเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นแกก็มีบทบาทแกได้เป็นคราวนี้คนก็ไม่อยากให้เป็นพอวันนี้พอมีเรื่องแบบนี้ปั๊บเนี่ยคุณสังเกตไหมคุณอนุทินเนี่ยนะพอนักข่าวไปถามเรื่องย้ายอธิบดีราเชนคุณว่าไงคุณอนุทินก็บอกก็ไปถามคุณสุริยะไปถามคุณสุริยะคือพยายามที่ว่าแยกส่วนกันชัดเจนตั้งแต่การจัดครม.แล้วเอางี้กว่าถ้าหากว่ากระแสมันแรงนะแล้วก็เอาอาเจกผมออกนะหรือสุดท้ายนะต้องดีดพรรคเพื่อไทยออกไปทั้งพรรคเนี่ยนะอะไรที่จะสวมแทนลงตัวพอดีเนี่ยนะมันมีอยู่แล้วคือ
พรรคกล้าทำคุณเคยเห็นไอ้รถยนต์รุ่นใหม่ไหมไอ้ที่เขาบอกว่ากันชนเนี่ยนะมีอยู่3ชิ้นตรงไหนชนเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะเปลี่ยนเป็นชิ้นๆนะพรรคร่วมรัฐบาลนี้ก็เหมือนกันเขาจัดรัฐบาลเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นชุดอยู่แล้วโควต้าของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะคุณเห็นไหมล่ะกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษากระทรวงพัฒนาสังคมถ้าพรรคเพื่อไทยออกนะเอาพรรคกล้าทำมานะเกษตรผู้กองธรรมนัสใช่ไหมกระทรวงศึกษาก็อาจารย์แหม่มพัฒนาสังคมก็คุณอัคราเห็นไหมมันลงตัวไหมบ้านผมก็เรียกลงนี้ก็มันก็เข้าสู่สูตรที่อาจารย์โก้บอกนี่คือการเมืองแบบเดิม ก็การเมืองบ้านใหญ่การเมืองโควต้าการเมืองระบบอุปถัมภ์ซึ่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นเผด็จการไม่ว่าจะสีใดเป็นรัฐบาลสิ่งที่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือระบบอุปถัมภ์และสิ่งนี้แหละทำให้ประเทศเรานั้นด้อยพัฒนาโอเคคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังกันต่อในออนไลน์ของเรานะครับ YouTube ใน Tero Digital นะฮะนี่คือ YouTube นะครับส่วน Facebook ไปที่ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะฮะยังมีประเด็นเรื่องของปมไอโม่งกักตุนน้ำมันคือใครยังไงนะฮะมีการถามในสภานะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีกับคุณพิพัฒน์เนี่ยไม่มาตกลงเพราะอะไรยังไงต่อกันในออนไลน์ทีวีขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่เมื่อกี้นี้ส่งข้อมูลมาให้พี่เพิ่มแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับออนไลน์มากันหน่อยนะฮะเติมเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะจัดรายการอย่างสนุกสนานกับคุณเทพไทยไข่กระดกนะฮะและอาจารย์โก้นะครับไม่เนี่ยมันจะมาตอนที่เราถล่มนี่คุณคริสบอกอย่างนี้นะหากท่านรัฐมนตรีไม่จัดการใบอนุญาต14ใบทุเรียนกว่า 30% ที่กำลังจะออกมาหายนะจะรออยู่เพราะการส่งออกทุเรียนไทยมีมูลค่าหลายแสนล้านบาทถ้าวันนี้ยังไม่เร่งจัดการใบอนุญาตผมว่าท่านรัฐมนตรีอยู่ไม่ได้ ผมว่ารัฐมนตรีอยู่ไม่ได้หากรัฐมนตรีอยากทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากไปก่อการไลฟ์สดขายของก็ควรแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะใบอนุญาตที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์เพื่อจัดการได้ก็จะพูดกับประชาชนได้ว่าได้ช่วยลดอุปสรรคให้กับชาวสวนที่ต้องการส่งออกทุเรียนแล้วและนี่เป็นโอกาสที่รัฐมนตรีจะเก็บเก้าอี้ของตัวเองเอาไว้ได้ไม่ได้บอกให้ลาออกก็อยู่ไม่ได้ลาออกไหมแต่เขาไม่ได้เรียกร้องให้ลาออกเขาก็ตีความสื่อก็พาดหัวไปลาออกไงใช่ไหมล่ะก็จริงโอเคมาพร้อมครับ5 4 3 2กลับมาต่อครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะฮะคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนะครับรวมถึงอาจารย์โก้อาจารย์วรนัยวณิชกะนะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับคุณผู้ชมข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะที่กรณีของคุณคริสนะฮะอันนี้เพื่อที่จะให้มันชัดเจนนะครับว่าสรุปที่เราวิเคราะห์กันหรือพูดกันเนี่ยมันมีขาดตกบกพร่องยังไงนะฮะคุณผู้ชมทีมงานไปหามาเป็นถอดเป็นคำพูดออกมาเลยนะครับคุณคริสโปรตนันท์พูดถึงกรณีของคุณสุปจีเรื่องของการลาออกไม่ลาออกนี่นะครับคุณผู้ชมคืออย่างนี้คุณคริสบอกว่าสิ่งที่คุณสุปจีทำอาจไม่ได้แก้ไขปัญหาทุเรียนในปัจจุบันจนตอนนี้โซเชียลได้ถล่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จำนวนมากและขอเรียกร้องให้นางสุปจีลาออกจากตำแหน่ง
คุณคริสบอกว่าการไลฟ์สดไม่ได้ช่วยอะไร แต่สิ่งที่จะช่วยให้ราคาทุเรียนกลับมาดีขึ้น ได้ในอนาคตก็คือการจัดการใบอนุญาตทั้งหมด 5 หน่วยงาน 14 ใบตรวจนะครับ หากท่านรัฐมนตรีไม่จัดการใบอนุญาต 14 ใบนี้ ทุเรียนกว่า 30% ที่กำลังจะออกมาหายนะจะรออยู่ เพราะการส่งออกทุเรียนไทยมีมูลค่าหลายแสนล้านบาท ถ้าวันนี้ยังไม่เร่งจัดการใบอนุญาต ผมว่าท่านรัฐมนตรีอยู่ไม่ได้ หากรัฐมนตรีอยากทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากไปกว่าการไลฟ์สดขายของ ก็ควรแก้ปัญหานี้ โดยเฉพาะใบอนุญาตที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์เพื่อจัดการนะครับ ถ้าจัดการได้ก็จะพูดกับประชาชนได้ว่าได้ช่วยลดอุปสรรคให้กับชาวสวนที่ต้องการส่งออกทุเรียนแล้ว และนี่จะเป็นโอกาสที่รัฐมนตรีจะเก็บเก้าอี้ของตัวเองเอาไว้ได้ครับ อ้าวอยู่ไม่ได้ลาออกไหมล่ะรัฐมนตรีอยู่ไม่ได้ลาออกว่าแต่อยู่ไม่ได้หรือไม่ต้องออกอยู่ไม่ได้อ่ะอยู่ไม่ได้คือยังอยู่อ่ะหรือ ก็นั่นแหละเขาพูดเปิดให้ตีความไปได้หลายทาง โอเค ถ้าตีความว่าคุณคริสบอกว่าลาออกก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าตีความว่าเขาพูดต่อก็ไม่ผิดเหมือนกัน เพราะว่าคลุมเครือมาก โอเค อันนี้สื่อเวลาพาดหัวก็ต้องพาดหัวแบบนี้เวลาเขาพาดหัวก็ว่าสั้นๆเลยคลิปบอกให้สุปจีลาออกเพราะก็อยู่ไม่ได้ก็ตีความเขาจะไปโค้ดคำพูดแล้วมาพาดหัวทั้งหมดได้ไงอ่ะอันนี้คือก็ตอบแฟนรายการที่ไม่รู้แฟนรายการหรือเปล่านะแต่คนที่ดูรายการแล้วก็ทักมาก็อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติเกิดเราพูดอะไรที่ออกไปแล้วว่ากลายเป็นว่าเราไปใส่ร้ายหรืออะไรยังไงก็เราก็ให้ความเป็นธรรมแล้วให้ความเป็นธรรมชี้แจงแบบนี้นะครับต้องขอบคุณนะฮะที่ท้วงติงมาจะได้ปรับปรุงแก้ไขดีครับเพราะเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปสื่อต้องอย่างนี้ครับถูกต้องครับปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับสื่อต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องมีจรรยาบรรณและรัฐมนตรีต้องมีจรรยาบรรณไหมครับต้องมีรัฐมนตรีแต่ไม่มีเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกอาชีพต้องมีจรรยาบรรณของตัวเองแล้วรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีที่ไม่ไปตอบคำถามที่ต้องมีสปิริตต้องมีความรับผิดชอบประเด็นคืออย่างนี้คุณผู้ชมในที่ประชุมสภาเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะฮะเริ่มเปิดฉากกระทู้ถามสดถึงไอ้โม่งกักตุนน้ำมันรายละเอียดก็คือไอ้โม่งกักตุนน้ำมันก็คงรู้นะว่าที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องของน้ำมันใช่ไหมที่มันหายมันต้องมีไอ้โม่งกักตุนนะครับซึ่งระบุตัวตนชัดเจนนะว่าคุณเท้งเนี่ยต้องการถามใครรู้ไหม ประเด็นเนี่ยคือต้องการถามนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลและต้องการถามท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเท่านั้นต้องการถามสองท่านนี้เท่านั้นว่าไอ้โม่งคืออะไรยังไงไปไหนอยู่ไหนเจอไหมเพราะเป็นเรื่องที่กระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลอย่างรุนแรงมีเสียงบางช่วงบางตอนฟังครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านหัวใจสำคัญที่วันนี้ผมจำเป็นที่จะต้องถามท่านนายกหรือท่านพิพัฒน์โดยตรงเพียงแค่2 คนในรัฐบาลชุดนี้เพราะเรื่องใหญ่ที่พวกเราพยายามเรียกร้องหาคำตอบนะครับให้บุคคลระดับสูงในรัฐบาลมาให้คำตอบต่อสังคมเนี่ยจนถึงวันนี้ทั้ง2 ท่านยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับพวกเราครับผมขอตั้งชื่อหัวข้อการตั้งกระทู้ถามสดในครั้งนี้นะครับที่จะฝากไปยังรัฐบาลท่านนายกและท่านรองนายก2 คนเท่านั้นเนี่ยก็คือ5 เหตุบังเอิญดังต่อไปนี้ครับข้อที่1ครับท่านประธานตอนนี้เรารู้จักว่าไอ้โม่งที่กำลังถูกสอบสวนอยู่นั้นก็คือเสียตือประเด็นนี้เราได้พูดกันในยติไปครั้งหนึ่งแต่ว่าผมไม่ขัดไม่ต้องหรอกครับท่านประกรณ์วุฒิผมอนุญาตท่านอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมไม่อยากให้ยาวผมก็อยากจะวิงวอนไปยังฝ่ายค้านผมด้วยความตั้งใจครับในทุกกระทู้สดของการถามผมอยากให้รัฐมนตรีมาตอบและผมก็ได้ประสานงานเพื่อให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตอบนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ช่วยระบุนะครับว่าประเด็นในการสอบถามท่านไม่ต้องถามแล้วครับท่านไม่ต้องมาบอกผมแล้วครับว่าท่านจะถามคำถามว่าอะไรเอาแต่ว่าเนื้อหาสาระว่าประเด็นเรื่องไหนพวกเราเองจะได้ประสานงานเพื่อให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มาตอบคำตอบของท่านได้ซึ่งวันนี้ไม่มาไม่อยู่ต้องการถามอันนี้คือเราไม่ใช่นักการเมืองนะอาจารย์ครับผมเราก็เลยอยากรู้ว่าระเบียบของเวลาประชุมสภาอะไรพวกนี้โอเคเดี๋ยวผมจะจารณาให้ฟังคุณจารณาหน่อยคุณจารณาให้ผมฟังนิดหนึ่งให้ผมชมฟังหน่อยเพิ่มความรู้ให้เราอย่างนี้คุณณัฐพงศ์ต้องการที่จะถามนายกอนุทินกับคุณพิพัฒน์ถูกฮะ2 คนเท่านั้นถูกเขามอบให้คุณสิริพงษ์ไอ้โต้งคุณโต้งรัฐมนตรีโต้งไอ้โต้งเพื่อนกันรัฐมนตรีโต้งคุณรู้จักเขาใช่ไหมรู้จักนี่เขารู้จักได้ไงให้รัฐมนตรีต้องมาตอบแทน
เขาไม่ได้ถามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเมื่อตาถามในฐานะรัฐมนตรีคมนาคมคุณพิพัฒน์ไม่อยู่ก็มอบให้คุณโต้งมาตอบแทนใช่ไหมเพราะรัฐมนตรีช่วยอันนี้เขาถามในฐานะนายกรัฐมนตรีถามคุณพิพัฒน์ในฐานะประธานสบกวันก่อนว่าไอ้โม่งคือใครเพราะคุณพิพัฒน์บอกว่าแกจะจับไอ้โม่งแล้วคุณอนุทินบอกไอ้โม่งไม่มีไอ้โม่งคือประชาชนคุณณัฐพงศ์ก็เลยถามว่าไอ้โม่งคือใครก็ต้องการถามสองคนนี้เท่านั้นเจาะจงสองคนนี้เท่านั้นใช่ก็ต้องคนนี้เท่านั้นคราวนี้ถามว่าสองคนนี้ไม่มาคือโดยหลักเนี่ยช่วงหลังๆเอางี้ดีกว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเนี่ยไม่เอาใจใส่เรื่องการตั้งกระทู้ถามสดเลยซึ่งผิดกับนักการเมืองรุ่นก่อนนะรัฐการเมืองรุ่นก่อนผมขอยก3คนเท่านั้นแหละคือที่ตอบกระทู้ถามสดทุกครั้งคือให้เกียรติ1นายชวน2นายสมัครสุนทรเวช3นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ3คนนี้ถ้ามีกระทู้ถามสดรับรองเลยมาตอบไม่หนีไม่เคยหนีแล้วกับยุคท่านรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เนี่ยผมทันเนี่ยนะคุณอภิสิทธิ์บอกเลยรัฐมนตรีทุกคนวันพฤหัสห้ามรับนัดใครทั้งสิ้นคือคุณจะบอกไปต่างจังหวัดเป็นไม่นะวันพฤหัสเนี่ยคุณต้องไม่ได้ถ้าคุณจะมีประชุมมาประชุมที่สภาครับเผื่อเขาถามคุณจะได้ไปตอบเอาอย่างนั้นเลยนะครับแต่พอยุคหลังๆเอายุคของคุณยิ่งลักษณ์กระทู้ก็ไม่ตอบใช่ไหมพอมายุคลุงตู่คุณก็เห็นอยู่แล้วลุงตู่แกก็ไม่ตอบพอมายุคคุณเศรษฐาก็ไม่ตอบองค์นี้ก็บอกคือพอนายกไม่มาตอบรัฐมนตรีก็ไม่มาดินายกไม่มารัฐมนตรีจะมาไงการที่ผมแปลกใจก็คือว่าเอาละไอ้คนเหล่านั้นเนี่ยนะอย่างลุงตู่นะคุณเศรษฐาคุณยิ่งลักษณ์คุณอนุทินคนไอ้อุ้งอิงเนี่ยนะเขานักการเมืองแดดเดียวแป๊บเดียวเพิ่งมาเป็นสมัยเดียวเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ซึมซับแต่คุณอนุทินเนี่ยเป็นส.ส.มาหลายรอบแล้วก็ต้องให้เกียรติสภาไงตัวแทนของประชาชนตั้งคำถามเนี่ยก็ต้องมาตอบควรจะเป็นมารยาทในการต้องตอบต้องรับผิดชอบคุณต้องรับผิดชอบต่อประชาชนคุณเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือตัวแทนของประชาชนเขาอาจจะมีอันนี้ก่อนที่ไปอาจารย์โก้เขาอาจจะมีภารกิจอย่างอื่นด่วนไงก็เป็นที่รู้กันว่าทุกวันพฤหัสมันไม่ใช่ว่าฉุกเฉินนะคุณทุกวันพฤหัสต้องมีกระทู้ถามสด9 โมงเช้ากระทู้จะออกถ้าไม่มีกระทู้ของตัวเองหลังจาก9 โมงเช้าไปไหนก็ได้เขาไม่ว่าแต่9 โมงเช้าเนี่ยเป็นที่รู้ว่ากระทู้จะยื่นใครจะยื่นภายใน9 โมงเช้าพอยื่นเสร็จปุ๊บจะรู้แล้วว่าใครปุ๊บสมมติไม่เกี่ยวคุณเทพไทยไม่มีผมไม่เกี่ยวผมจะไปธุระไปเฮ้ยแต่ถ้ามีเรื่องนี้ผมต้องถามคุณเทพไทยนะต้องอยู่ใช่ต้องสแตนบายไงครับคราวนี้ถามว่าทำไมคุณอภิสิทธิ์กับคุณไอติมผนึกกำลังประสานเสียงในการท้วงติงประธานเพราะ2 คนนี้เนี่ยเขาเรียนจบจากอังกฤษครับแล้วก็การเมืองไทยระบบรัฐสภาไทยเนี่ยมันลอกมาจากอังกฤษเป็นส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะครับเป็นระบบรัฐสภามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสภาอังกฤษเนี่ยเขาให้เกียรติตัวแทนของประชาชนคุณก็เห็นเนี่ยกระทู้ถามก็ถามกันแบบว่าเจอกันซึ่งหน้ายืนประจันหน้ากันเนี่ยนี่แหละว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ท้วงติงไงว่าถ้าหากว่าคุณอนุทินจะไม่มาคุณพิพัฒน์จะไม่มาต้องให้เหตุผลแล้วก็ประธานอ่านเลยเหตุผลอะไรเพราะข้อบังคับเขาเขียนเนี่ยถ้าใครไม่มาต้องทำหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรโอเคก่อนที่จะไปอาจารย์โก้เดี๋ยวเสริมที่คุณเทพไทยพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็คุณไอติมนะฮะก็คือลุกขึ้นประท้วงประธานโสพลในกรณีที่นายกไม่มาตอบกระทู้สดนะฮะโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประท้วงการทำหน้าที่ของประธานสภาคุณโสพลสารัมโดยจี้ใช้ข้อบังคับสภาข้อ151ครับบีบให้รัฐมนตรีต้องมาตอบกระทู้ด้วยตนเองพร้อมเสนอให้ต้องแสดงหลักฐานตารางงานประกอบเหตุผลการลาด้วยนะฮะเพื่อยกระดับมาตรฐานจริยธรรมของผู้นำให้ความสำคัญกับสภาไม่น้อยไปกว่าภารกิจอื่นเช่นเดียวกันกับคุณไอติมพฤทธิ์วัชรศิลป์ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเสนอว่าให้ประธานสภานำเอกสารหลักฐานมาแสดงเพื่อไม่ให้เกิดข้อกังขาว่าเหตุใดท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีพิพัฒน์จึงไม่มาตอบกระทู้สดเสริมสิ่งที่คุณเทพไทยพูดอาจารย์วรนัยล่องหนตรงนี้ล่องหนเพราะอะไรสื่อสารการเมืองอย่างไรมีเสียงช่วงนี้ใช่ไหมครับฟังเสียงช่วงนี้ก่อนที่จะฟังอาจารย์ฟังครับคือนายกหรือรัฐมนตรีนั้นสามารถมอบหมายได้แต่มอบหมายอย่างมีเงื่อนไขนะครับและเงื่อนไขที่ต้องย้ำมี2 ประการคือมอบหมายได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้
ทำให้ไม่อาจตอบกระทู้และเงื่อนไขที่ 2 คือแต่ต้องแจ้งเหตุจำเป็นนั้นเป็นหนังสือต่อประธานสภาก่อนหรือในวันประชุมสภาดังนั้นหลักฐานที่จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าได้มีการกระทำผิดข้อบังคับหรือไม่คือหนังสือที่ตอนนี้ต้องอยู่ในมือท่านประธานแล้วครับดังนั้นเพื่อความบริสุทธิ์ใจครับท่านประธานนำหนังสือนี้เผยแพร่ให้สมาชิกเห็นเลยครับเจตนารมณ์ของกระทู้สดคือการถาม ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าจริงๆตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญก็ดีตามข้อบังคับข้อที่151ก็ดีชัดเจนนะครับว่าเจตนารมณ์คือนายกและรัฐมนตรีที่ถูกตั้งกระทู้ถามเนี่ยต้องมาตอบกระทู้ถามในเรื่องนั้นด้วยตนเองซึ่งนอกจากจะเขียนไว้เช่นนี้แล้วเนี่ยยังบอกด้วยว่าเว้นแต่มีเหตุจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ทำให้ไม่อาจตอบกระทู้แต่ต้องแจ้งเหตุจำเป็นนั้นเป็นหนังสือต่อประธานสภาก่อนหรือในวันประชุมสภาและให้กำหนดว่าจะตอบได้เมื่อใดผมไม่อยากให้ปัญหานี้มันซ้ำซากนะครับและเกิดขึ้นทุกสัปดาห์ถ้าท่านประธานจะกรุณาใช้แนวปฏิบัตินี้แหละครับต่อจากนี้ไปว่าใครแจ้งมาว่ามาไม่ได้ต้องให้รายละเอียดกับสภาว่ามาไม่ได้เพราะอะไรถ้าบอกว่านัดหมายกับใครนัดเมื่อไหร่ส่งหลักฐานมาให้ดูด้วยครับขอบพระคุณครับชัดๆตรงๆแรงๆนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะท่านรองนายกไม่มาอาจารย์ฮะสื่อสารการเมืองแบบนี้คือกำลังจะบอกอะไรกับคือ คือถ้าตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบถ้ามีความผิดก็จะไม่ตอบแต่การไม่ตอบมันก็จะส่อให้เห็นว่ามีพิรุธผิดหรือไม่แต่ที่ที่ผมอยากจะฝากสุภาษิตอันหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยดีกว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการตอบถามกระทู้ตอบถามนักข่าวทั่วไปสุภาษิตฝรั่งมันมีอยู่ประมาณว่าถ้าคุณนั่งนิ่งๆเงียบๆไว้ไม่เปิดปากคนอาจจะสงสัยว่าคุณนั้นฉลาดน้อยหรือฉลาดมากแต่ถ้าคุณไม่นิ่งไม่เงียบเปิดปากออกมาความสงสัยนั้นมันก็จะหายไปคนเขาก็จะรู้ว่าคุณฉลาดน้อยหรือฉลาดมากนี่คือเหตุผลที่หลายคนเลือกที่จะไม่ตอบเลือกที่จะไม่พูดเงียบไว้ดีกว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่นี่เป็นสุภาษิตทั่วไปของมวลมนุษย์แค่นี้แหละทำไมมองหน้าผมอย่างนั้นล่ะไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจไม่ผมเข้าใจแต่ผมก็ยังอยากรู้อยู่ดีไงว่าไอ้โม่งมันมีคือถ้าไม่พูดคือถ้าไม่พูดคุณก็รู้ว่าคุณโง่คุณไม่โง่รู้ไงแต่ผมอยากรู้ไงว่าไอ้โม่งมันอยู่ไหนอ่ะมันมีหรือเปล่าอ่ะก็ไม่ตอบก็ทำไมจะไม่มีล่ะเขาก็บอกเยียตือก็ไม่มาตอบไงเขารู้อยู่แล้วว่าเยียตือแล้วจะดำเนินการคอสโมเขาก็บอกพูดอย่างนั้นอยู่แล้วเจ้าของบ่อนการพนันแล้วจะดำเนินการยังไงต่อผมอยากรู้ไงอันนี้เนี่ยเพราะตอนที่มันเกิดเรื่องกับพวกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเรื่องนี้มันขนาดนี้ชาวบ้านต้องมาเติมน้ำมันทุกคนรู้ว่ามีไอ้โม่งคนไทยทุกคนรู้ว่ามีไอ้โม่งฝ่ายค้านก็รู้ว่ามีไอ้โม่งรัฐบาลก็รู้ว่ามีไอ้โม่งแต่ปัญหาก็คือว่าทุกคนรู้ว่าไอ้โม่งคือใครและปัญหาต่อไปก็คือว่าทุกคนรู้ว่าไอ้โม่งนั้นคอนเนคกับใครเพราะฉะนั้นนายกกับรัฐมนตรีออกมาพูดไม่ได้แค่นี้เข้าใจไหมถ้าเราพูดมากกว่านี้อีกเราจะไม่ได้ออกรายการคุณอีก รายการคุณอาจจะไม่มีอีก เราก็กระทุ้งได้แค่นี้ขนาดนั้นเลยเหรอรายการเราจะไม่มีคือเอาอย่างเงี้ยผมว่านะจริงๆมันเป็นกระทู้สดโดยหลักและกระทู้สดเนี่ยเขาต้องตอบเลยคือถ้าหากว่าคุณไปตอบอีกสัปดาห์หนึ่งเขาไม่ได้กระทู้สดเขาเรียกกระทู้แห้งแล้วมันแห้งแล้วไงมันผ่านไป7 วันแล้วมันไม่แห้งได้ไงคุณแต่ว่าบังเอิญว่าไอการเมืองยุคนี้การเมืองไทยยุคนี้เนี่ยมันเป็นการเมืองที่วิปริตคือคุณเป็นผู้รับผิดชอบต่อสภาคุณเป็นนายกคุณไม่ตอบก็ได้คุณเบี้ยวก็ได้คุณเอียงก็ได้คุณหลบก็ได้อันนี้เนี่ยภาษาฝรั่งเขาว่านะเขาเรียกว่า revert to canal หรือ come back to canal revert to canal come back to canal ถอยหลังเข้าคลองการเมืองถอยหลังเข้าคลองก็เห็นอาจารย์ก็ยกสุภาษิตฝรั่งขึ้นมาแล้วผมพูดฝรั่งมั่งไม่เป็นไรผมมันตายแล้วมัน revert to canal what the hell ใช่ได้นะผมชอบreverse to canal ผมนิ่งไป2 วินาทีแล้วผมตามทันมันถอยหลังเข้าคลองไงการเมืองยุคนี้ผมบอกให้ก็เห็นอาจารย์ก็พูดสุภาษิตฝรั่งผมก็พูดฝรั่งอวดมั่งว่าผมเรียนนอกไงเก่งนอกเขตเทศบาลนะแต่ไม่ได้นอกประเทศคุณวันนี้หานะแต่ไปการเมืองอย่างเดียววันแรงงานไม่เป็นไรหาไปไม่ถ้าการเอานี่คุณบอกคุณนะ
เราพูดการเมืองมันเรื่องเครียด ครับ แล้วถ้าเราพูดการเมืองให้เครียด คนฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเส้นโลหิตจะแตกตาย แล้วถ้าคุณเป็นมะเร็งเนี่ยการไม่ได้เชื้อเซลล์มะเร็งมันจะกำเริบ เพราะฉะนั้นคุณต้องพูดการเมืองเรื่องเครียด อย่าให้เครียดให้มันบันเทิง แล้วมันซึมซับเข้าไปเอง แล้วมันเกิดฉุนทรีขึ้นมาอายุจะยืนเนี่ยบอกให้รายการแฟนรายการฟังเลยอาทิผมพูดนี่ผมมีกลวิธีก็เรียกว่าอะไรนะกุศโลบายนะคุณแต่มีบางอย่างมันก็ซีเรียสว่ามันจะไปตลกกับมันมากมันก็ฝืนๆกับความรู้สึกอยู่นะไม่มันก็ในให้เขาคิดไงให้เขาคิดว่าที่เราพูดนี่จริงหรือเล่นนะเข้าใจความคิดไม่ใช่นั่งทะลุหูซ้ายออกหูขวาหูซ้ายมันไม่ได้ประโยชน์อะไรไงพอฟังรายการคุณทินเนี่ยได้คิดตามที่เราสมองมันไม่อัลไซเมอร์คุณไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้ต้นคิดของรายการผมไม่ถึงเคยมีคนถามว่าผมคิดต้นคิดรายการนั้นเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วป่ะประมาณ7-8 ปีที่แล้วที่คิดรายการนี้เนาะก่อนที่จะมีชื่อถกไม่เถียงด้วยซ้ำเนี่ยคือผมต้องการให้คนเอามาถกกันคิดยังไงก็คืออาจจะมองเห็นต่างกันหมดเลยนะแต่เราสามารถที่จะระดมความคิดกันแล้วก็เคารพความคิดของแต่ละคนนั่นคือที่มาจนสุดท้ายเนี่ยพี่ชายคือคนที่คิดชื่อรายการนั่นก็บอกเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยถกไม่เถียงมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อรายการแต่ว่าบางครั้งผมเห็นแล้วตั้งถกตั้งเถียงจะชกกันด้วยนะของคุณผมเห็นแล้วเถียงกันเรือเพราะผมเนี่ยผมกับอาจารย์โก้เนี่ยถกไม่เถียงจริงถกกันไม่เถียงเพราะพออาจารย์โก้พูดสุภาษิตฝรั่งผมก็ยกสุภาษิตฝรั่งตามด้วยอันนี้เราไม่เถียงไงแต่ว่าบางคนผมเห็นแล้วที่คุณแขกมาเนี่ยตั้งถกตั้งเถียงตั้งจะชกก็มีคุณเอาจัดไปรายการเราจะถูกปิดแล้วหลายอรรถรสกลัวที่ไหนอ่ะไม่มีโอเคเอาอย่างนี้คุณผู้ชมคุณสิริพงษ์ซึ่งรับหน้าที่อยู่ดีๆมันต้องมารับหน้าที่ในการตอบคำถามคุณผู้ชมครับในหนึ่งในประเด็นที่เกิดขึ้นในสภาเมื่อวานนี้คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโอ้ยขออภัยเดี๋ยวคุณโต้งเขาจะโกรธผมนะเคยมารายการลิ้นพันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านยกมือไหว้ขอโทษคุณเท้งและชี้แจงความจริงที่น่าตกใจบอกว่าผมได้รับบรีฟมาให้ตอบเรื่องแลนบริดจ์กับค่ารถโดยสารแต่พอถึงเวลาจริงๆฝ่ายค้านเปลี่ยนมาถามเรื่องน้ำมันซึ่งมันไม่เกี่ยวกับคมนาคมเลยสุดท้ายคุณสิริพงษ์ก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็ทำเพียงแค่รับเรื่องเพื่อนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปก็เลยงงว่าตกลงท่านได้รับบรีฟมาพูดแบบหนึ่งแต่สุดท้ายพอโดนคำถามอีกแบบหนึ่งท่านบอกว่าผมไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องนี้เพราะว่ารับบรีฟมาอีกเรื่องหนึ่งเอาไปดูบางช่วงบางตอนนี้ฮะกระทู้สดนะครับอันดับแรกผมต้องขอโทษขออภัยท่านนะครับที่เนื้อหาที่ผมได้รับแจ้งนะครับในครั้งแรกนั้นเนี่ยคือเรื่องของการตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับเรื่องแลนบริดจ์นะครับแล้วก็บังเอิญว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีผู้ให้ความสนใจในการตั้งกระทู้ถามสดเนี่ยถึง2ท่านด้วยกันเมื่อเช้าก็ได้ทราบว่ามีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะครับก็ต้องเรียนว่าทางกระทรวงคมนาคมก็จึงเตรียมมาตอบคำถามของท่านในส่วนที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยกำกับดูแลอาจจะยังไม่ตรงเนื่องจากว่าหัวข้อที่ผมได้รับมาอาจจะไม่ตรงกับที่ท่านถามทั้ง5ข้อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่ในการกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมเลยแต่อย่างไรก็ดีครับเป็นปัญหาที่เข้าใจว่าท่านต้องการจะหาคำตอบให้สังคมผมก็จะนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีผู้ที่เหมาะสมมาตอบเนี่ยถ้าความเห็นของผมคิดว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่เป็นผู้ที่กำกับดูแล DSI โดยตรงก็ขอรับของท่านเอาไว้แล้วก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับคือเขาเรียกว่าเตรียมคำตอบมาไม่ตรงกับคำถามเตรียมคำตอบมาไม่ตรงกับคำถามถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ถามช้างตอบมาเลยนี่ถ้าดีนะไม่ได้ถามไม่ได้ตอบถ้าเทงไม่ตอบไม่ได้ถามนะถ้าเทงถามขึ้นมาเทงก็อ่านยติอ่านกระทู้ถามสดแล้วก็พูดตามสดปั๊บโต้งมาก็หยิบที่เตรียมมาก็ตอบโอ้โหมาออกทะเลเลยแหละตอบคนละเรื่องทูเดซีเลยฮะทูเดซีโกทูเดซีไปเลยตอบคนละเรื่องคนละเรื่องเนี่ยก็โต้งมาบอกแล้วในรัฐมนตรีโต้งบอกแล้วเนี่ยว่าผมไม่ได้เตรียมมาผมเตรียมเรื่องแลนด์บริดจ์นู่นแล้วนี่มาตอบอะไรโม่งถามอะไรโม่งอย่างเงี้ยเพราะจริงคือคำถามที่แท้จริงคือปมทุจริตกักตุนน้ำมันนะใช่ที่เขาจะถามอะซึ่งก็แน่นอนไงพอท่านพิพัฒน์ไม่อยู่ท่านนายกไม่อยู่ก็กลายเป็นว่าเขาต้องรับแทนเนี่ยมันไม่ยุติธรรมกับท่านโต้งนะ
ก็เขานึกว่าถามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไงก็สามงานคมรัฐมนตรีช่วยก็ตอบแทนไงแต่ว่านี่บังเอิญว่าก็ถามรัฐมนตรีคมนาคมจริงแต่คนละประเด็นก็ถามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานสบก.เขาจะถามอย่างโน้นคนละหมวกคนละใบกันแล้วพอเขาไม่มาตอบใช่ไหมล่ะจะทำไงอ่ะคุณก็เลื่อนน่ะดิโอเคก็นี่ไง อาจารย์กู้ revert ลงคานาว ชัดเจนเลย revert to the canal ชัดเจนเลยไม่มีคำตอบไม่ได้แต่ในความเป็นจริงก็คือคุณเป็นระดับรัฐมนตรีช่วยคุณต้องตอบได้ทุกเรื่องจะลึกจะตื้นคุณตอบได้ทุกเรื่องอันไหนคุณตอบไม่ได้คุณแค่ขอไปทำการบ้านมาก่อนแล้วจะมาเพิ่มเติมข้อมูลให้แต่ในฐานะที่คุณอยู่ตรงนั้นตรงเดียวคุณเป็นผู้แทนของรัฐบาลคุณต้องรับได้ทุกลูกคุณจะ revert into the canal ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเอาคุณเทพไทยไปเป็นผู้ช่วยเป็นรัฐมนตรีแทนเพราะว่าตอบได้ทุกเรื่องต้องไหมคุยได้ทุกเรื่องมันต้องอย่างนี้ใช่ผมตอบได้ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองรู้ทุกเรื่องอาราเดเวอร์เลยแหละรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองเหรออาราเดเวอร์จริงก็เปล่ารู้หมดเอางี้ผมขอหยุดผมขอพอกับการเมืองไทยก่อนได้ไหมอ่ะผมรู้สึกว่าไม่เอาค่าไฟเหรอค่ายังมีค่าไฟนิดนึงเอาค่าไฟหน่อยไหมเอาค่าไฟหน่อยไหมค่าไฟหน่อยไหมคือเราจะต้องจ่ายคือใช้มากจ่ายมากก็ใช้น้อยจ่ายน้อยก็ค่าไฟมันง่ายไงคือที่เขาคิดเรื่องนี้เนี่ยนะทั้งที่ไม่ควรจะทำตั้งแต่ในตอนนี้เนี่ยนะคิดเรื่องนี้ก็เพราะว่านโยบายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยว่าจะให้ค่าไฟยูนิตละ3 บาทและจะทำจักรยานไฟฟ้าราคาถูก2 ข้ออยู่ในป้ายแบนเนอร์อันเดียวกันนะคราวนี้พอมาเป็นรัฐบาลเขาก็อยากจะย้ายถูกด่าว่าไอ้ค่าไฟ3 บาทหายไปไหนเขาก็เลยบอกว่าไอ้หมู่บ้านไหนก็แล้วแต่ที่ใช้ไฟไม่เกิน200ให้คิดยูนิตละ3 บาทครับการนี้200 หน่วยเนี่ยนะครับไม่เกิน3 บาทเนี่ยนะผมไปสำรวจดูแล้วครับคือบ้านที่ใช้พัดลมตัวเดียวครับคือขนำพวกอยู่ขนำกระต๊อบอ่ะเท่านั้นแหละถ้ามีพัดลมมากกว่านั้นมีแอร์ตัวเดียวเนี่ยต้อง400 ยูนิตพอถ้า400 ยูนิตคุณต้องจ่าย3 บาท 95 ตังค์ถ้าเกินคุณต้องจ่าย5 บาทคุณผู้ชมดูหน้าจอตอนนี้อาจารย์โก้โครงสร้างไฟฟ้าใหม่รอบบินเดือนมิถุนายนนะครับคืออย่างนี้200ตอนแรกมันคือ150 หน่วยใช่ไหมฮะเราก็เพิ่มมันเป็น200 หน่วยคือ200 หน่วยแรกเนี่ยค่าไฟก็คือหน่วยละไม่เกิน3 บาทถูกต้องไหมครับผู้ที่รับผลประโยชน์เขาบอกว่ามีประมาณ23 ล้านครัวเรือนนะฮะที่ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าค่าไฟจะถูกลงประมาณสัก 20% ถ้าใช้ไม่เกิน200 ยูนิตถูกต้องไหมครับ200 หน่วยแต่คนที่ใช้ไฟ201 หน่วยถึง400 หน่วยนะครับค่าไฟจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ3 บาท 95 สตางค์ผู้ที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ4 ล้าน 6 แสนครอบครัวและค่าไฟตรงเนี้ยจะถูกลงประมาณสัก10%ส่วน401 หน่วยขึ้นไปก็รอปรับอัตราใหม่ก่อนนะครับต้องรอดูนะเพราะมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมว่ามันจะเท่าไหร่ยังไงเห็นเขาบอก5 บาทแต่รอก่อนเห็นเขาบอกรอให้ความชัดเจนก่อนนะซึ่งผู้ที่จะได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยนะฮะมันประมาณ401 หน่วยจนถึงประมาณสัก500 หน่วยตรงนี้จะ3 ล้านกว่าครัวเรือนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับคือค่าไฟอาจจะถูกลงเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ย500 หน่วยขึ้นไปเนี่ยจ่ายอัตราก้าวหน้านะก็500 หน่วยขึ้นไปจ่ายอัตราก้าวหน้านะครับเขาก็เลยแนะนำให้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไงพอติดตั้งโซลาร์เซลล์เสร็จปุ๊บนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโซลาร์เซลล์นี่คือมันแพงเนี่ยไอโซลาร์รูฟท็อปเนี่ยก็ใช่ไงเอาแบบเบสิกง่ายๆเนี่ย100,000 กว่าบาทแล้วนะเอาแบบเบ100,000 กว่าบาทนะใช่ไหมคือเอาอย่างเงี้ยคือรัฐบาลนี้สนองนโยบายไทยช่วยไทยไงที่เขาจะออกวันที่ 1เนี่ยไทยช่วยไทยนะก็คือเอาคนที่จ่าย500 บาทเนี่ยมาช่วยเอามาช่วยไอ้คนที่จ่ายค่าไฟถูก3 บาทไงก็เขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมคุณเอาเงินคนไทยมาช่วยคนไทยทำไมคุณไม่เอาเงินนายทุนนะนายทุนพลังงานไฟฟ้านะที่มันรวยมหาศาลรวยกันแม้ว่าเป็นเศรษฐีหุ้นอยู่ทำไมคุณไม่เอามาล่ะแล้วคุณแนะนำบอกว่าให้ไปติดไอ้โซลาร์เซลล์ใช่ไหมถามว่าโซลาร์เซลล์กี่ตังค์เพื่อนผมไปติด300,000เพื่อนผมบอกว่าบางคนบอกถ้ากูมีอยู่300,000นะกูไปติดทำไมกูเอา300,000นี้ไปหมุนแล้วก็มาจ่ายค่าไฟไม่ดีกว่าเหรอเรื่องอะไรกูไปเสี่ยงให้แบตเตอรี่มันเสื่อมใช่ไหม
แล้วสุดท้ายมันไม่มีมูลค่า4 เดือนโทษ4 ปี5 ปีก็ต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งไงเห็นไหมล่ะแล้วรัฐบาลมันแก้ง่ายมันแก้ปัญหาแบบนี้คือเขาคิดว่ามันเหมือนชาวบ้านมันเหมือนกับคนในรัฐบาลไงยังไงน้ำมันแพงปั๊บคุณบอกคุณไม่ต้องใช้รถสันดาปคุณไปใช้รถ EV นายกก็ไปออกมาขับจู้เห็นไหมพอว่าไฟแพงหน่วยยูนิตละ5 บาทเฮ้ยคุณไม่ต้องใช้ไฟฟ้าคุณก็ติดโซลาร์เซลล์แล้วมันมีตังค์หรือเปล่า300,000มันไม่ได้หาง่ายนะคุณใช่ขอตอบประเด็นตรงนี้นะครับ เชิญอาจารย์ ผมพยายามใจกว้างผมพยายามอยากจะมองว่าคุณคิงเอกนัทพยายามทุกวิถีทางแล้วภายใต้โครงสร้างอันนี้แต่ปัญหาก็คือโครงสร้างอันนี้มันคือต้นเหตุพูดถึงนายทุนใช่ไหมครับก็คือไฟฟ้าของเราเนี่ยเราใช้ระบบ Enhanced Single Buyer ก็คือเจ้าเดียวกฟผ.ซื้อไฟฟ้าหมดจากทุกเอกชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันหัวให้ราคาสูงได้มันไม่มีการค้าเสรีมันไม่มีการแข่งขันกันด้านราคาอย่างเช่นสิงคโปร์เขามีหลายเจ้าซื้อได้แข่งขันกันที่ราคาที่ EU ก็มีแข่งขันกันที่ราคาประชาชนสามารถเลือกได้ตามราคาแต่ของเราไม่มีมันหัวมันผูกขาดอันนั้นประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือเราใช้กฎก็คือผลิตเท่าไหร่ซื้อแม่งให้หมดใช้ไม่ใช้ก็ต้องซื้อหมดก็หมายความว่าก็ต้องเอาเงินภาษีของประชาชนนี่แหละเอกชนคนนี้อะไรเมาให้หมดประเด็นที่3ก็คือไฟฟ้าสำรองทั่วโลกสากลเขาอยู่ประมาณ 15-20% ของประเทศไทยกว่า 50% ทำไมกว่า 50% ก็เพราะผลิตเท่าไหร่ก็ต้องไปซื้อให้หมดทั้งหมดทั้งปวงนี้รวมกันก็คือค่าไฟฟ้าสูงริบริ่วนายทุนรวยไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังไม่เคยพอคุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ไหมคุณไม่แก้ปัญหาตรงนี้คุณจะแก้ปัญหายังไงคุณก็ไปแก้ปัญหาอย่างที่คุณโชว์กราฟเมื่อกี้สะกิดลงมานิดสะกิดลงมาหน่อยเหมือนการแก้ปัญหาค่าพลังงานค่าน้ำมันสะกิดลงมา2 บาทท้ายสุดแล้วมันก็ไม่พ้นกับการเอาเงินของประชาชนหมุนมาช่วยประชาชนแต่มันก็ไม่ได้ช่วยจริงจังแล้วก็หมุนไปหมุนมามันก็ไม่พอคุณก็จะต้องไปกู้เพิ่มคุณกู้เพิ่มมาอีกท้ายสุดแล้วระยะกลางระยะยาวหายนะทั้งประเทศเพียงเพราะว่าคุณไม่ยอมแตะนายทุนก็ไทยช่วยไทยไงโครงการไทยช่วยไทยเขาเงินคนไทยมาช่วยคนไทยไงก็ตามนโยบายเขาไทยช่วยไทยพลัดเห็นไหมล่ะคุณเพื่อไทยพลัดนี่เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณขิงเดี๋ยวคุยคุณขิงหน่อยได้ไหมคืออย่างนี้คือโอเคที่อาจารย์โก้พูดเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะฮะสั้นๆเนี่ยถ้าผมผิดเนี่ยแก้ผมด้วยนะครับไอ้ที่บอกว่าสำรอง 50% นั่นหมายความว่าเรามีการกำลังในการผลิตจากเอกชนเยอะเกินความจำเป็นใช่แต่พอผลิตออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่เราไม่ต้องไปซื้อมันนะเพราะมันเกินความจำเป็นไงแต่เราต้องซื้อเพราะเราทำสัญญาผูกพันไปแล้วว่าคุณผลิตเท่าไหร่เราก็ซื้อเท่านั้นพอซื้อมาหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันคือต้นทุนไงพอต้นทุนมันสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะใครจะจ่ายต้นทุนล่ะครับ เราจ่ายไงเพราะมันต้องถูกต้องเพราะต้นทุนมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมันก็คือกลายเป็นพวกเราจ่ายก็ตั้งจากเรานี่แหละมันเลยเป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้ถ้าสมมติติดโซลาร์เซลล์โซลาร์รูฟท็อปคุณผู้ชมท่านไหนติดไหมครับจะติดไหมฮะหรือว่าติดไปแล้วหรือยังไงช่วยคอมเมนต์ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าผมอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจว่าจะติดหรือไม่ติดดีพี่เทพไทยได้ติดป่ะที่บ้านติดหนี้เขาไม่ได้ติดโซลาร์เซลล์รุ่นนี้มีหนี้ด้วยเหรอมีหนี้ไม่มีหนี้มันจะเจริญได้ไงคุณนักธุรกิจก่อนจะรวยมันเป็นหนี้ก่อนอะไรฮะผมก็เป็นหนี้เหมือนกันเดี๋ยวคุณจะรวยแล้วโอ้ยสาธุอาจารย์ที่บ้านมีไม่ติดครับผมอยู่คอนโดคอนโดอะไรจะติดล่ะคอนโดติดได้ติดอะไรไม่ได้คอนโดติดอะไรอ่ะหลังคารวมกันอ่ะไม่ได้ร่วมกันอ่ะคือที่ผมไม่ติดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะก็ประกาศว่าอะไรครับว่าถ้าเหลือใช้เนี่ยจะซื้อคืนยูนิตละ2 บาท 20 ตังค์แต่ว่ามึงขายกู5 บาทแล้วมึงเคยซื้อไป2 บาทมึงค้ากำไรเกินกูเขากำไรตั้ง3 บาทไอ้บ้ามึงจะไปซื้อทำไมอ่ะมึงจะไปขายมันทำไมใช่ไหมล่ะก็มึงลองซื้อสัก3 บาท 50แล้วไปขาย5 บาทเอาส่วนต่างบาท50ก็พอลุ้นนะมีแรงจูงใจอันนี้บอกถ้าใครเหลือจากการใช้นะขอซื้อคืน2 บาท 2 บาท 20แต่ว่าเวลามันเอาไปขายมันขาย5 บาทแล้วคุณว่ามันรวยไหมอย่างนี้แล้วก็ไอ้บอกว่าไอ้ถ้าไม่มีตังค์เนี่ยนะไม่มีตังค์ให้กู้ก็ถามว่าแล้วกู้แล้วคืนไหมล่ะพอถึงเวลาแล้วต้องคืนไหมล่ะแล้วเวลากู้ธนาคารเนี่ยมีธนาคารไอ้กู้ฟรีๆผมไม่เคยเห็นธนาคารไหนไอ้กู้ฟรีนะต้องมีหลักประกันนั่นนะต้องมีหลักประกันไม่มีหลักประกันต้องเอาคนค้ำประกันผมไม่เคยเห็นธนาคารไหนโง่กว่าไอ้ลูกค้าที่กู้เงินนะผมยังไม่เคยเห็นนะไม่มีทางหรอกคุณ
ไอ้พูดอย่างนี้ธนาคารไม่ให้กู้อีกวะธนาคารกู้ธนาคารอยู่เดี๋ยวธนาคารจะ ใจเย็น จะปิดบัญชียุ่งเลยว่ะ เบาได้เบาได้เบา เป็นลูกหนี้ธนาคาร อันนี้ผม ขอถอน เดี๋ยวมีคุณเอริกนะฮะเอริกบอกว่าผมติดแล้วค่าไฟ 4,000 เหลือ 300เฮ้ยจริงเปล่าค่าไฟมันอ๋อเดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าคุณเอริกนี่คือใช้กลางวันเยอะป่ะใช้กลางวันเป็นหลักแล้วป่ะเพราะว่าจริงๆถ้าเห็นเขาพูดกันนะว่าติดโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าใช้กลางวันเยอะเนี่ยใช้เยอะๆเนี่ยจะคุ้มจะเห็นเพราะถ้าใช้กลางคืนเนี่ยแล้วไม่มีแบตอ่ะมันก็เท่ากับนึกออกว่ามันเปล่าประโยชน์มันไม่ได้ใช้มันคือใช้แล้วก็ทันทีเลยไงถ้ากลางวันมันทันทีเลยไงถ้าใช้กลางวันเยอะๆเนี่ยเขาแนะนำมาให้ติดจากค่าไฟ 4,000 เหลือ 300แต่ค่าตัว 200,000 ก็นั่นแหละคุณ คันที่เขาเขียนมานะคุณเอริกไอ้ปัญหาก็คือจะหา200,000นี่มันหามาจากไหนไอ้คนบ้านนอกนี่จะหาตังค์มากินข้าวนี่คุณยังหาไม่ได้คุณอยากตังค์มาจ่ายค่าไฟจะเดือนละ500เดือนละ1,000คุณยังหาไม่ได้เลยคุณแล้วคุณจะให้เขาหามาจากไหน300,000ผมรู้นะว่ามันถูกจริงมันต่างกันจริงแหละแต่ว่าคุณต้องคิดนะใช้ได้ 4-5 ปีนะถ้าไม่บำรุงรักษาอะไรมันเสื่อมแล้วคุณก็ต้องไปเข้าอีกเข้านี่เดี๋ยวก่อนคุณเอริกบอกว่าใช้กลางวันและกลางคืนครับมีแบต16 กิโลวัตต์อ๋อโอเคดีนี่เดี๋ยวผมขอลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมเรื่องของไฟฟ้าอาจารย์โก้มีอะไรเพิ่มเติมไหมตรงนี้ไม่เป็นไรครับเพราะอาจารย์โก้พูดผมประเด็นหลักเลยเมื่อกี้นี่ก็ ประเด็นหลักเมื่อกี้เลยก็คือเรื่องของโครงสร้างของไฟฟ้าแหละที่มันทำให้เราจะต้องเจอกับไฟฟ้าแพงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้ผมขออนุญาตไปต่อนิดเดียวกัมพูชาไม่ได้เรื่องนี้คุณผู้ชมครับต้อนรับวันแรงงานนะฮะไทยไม่ต่อสัญญากับแรงงานกัมพูชาในไทยคุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมท่ามกลางกระแสการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวล่าสุดนะครับคุณผู้ชมมีรายงานว่ารัฐบาลไทยอาจจะพิจารณาไม่ต่อใบอนุญาตทำงานให้กับกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาในบางภาคธุรกิจนะครับคุณผู้ชมซึ่งประเด็นนี้นะฮะก็กำลังสร้างความกังวลอย่างหนักให้กับผู้ประกอบการเนื่องจากว่าแรงงานกัมพูชาถือเป็นฟันเฟืองหลักในภาคอุตสาหกรรมที่คนไทยไม่ทำแล้วไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานประมงรวมถึงภาคเกษตรกรรมโดยเฉพาะสวนผลไม้ในภาคตะวันออกโดยแรงงานกลุ่มนี้ขึ้นชื่อเรื่องของความอดทนสู้งานหนักและเรียนรู้วัฒนธรรมไทยได้รวดเร็วกว่าสัญชาติอื่นนะครับเมื่อวันที่ 9 มีนาคมปี 69 กระทรวงแรงงานเคยให้ข้อมูลว่าในปีนี้ผลผลิตทุเรียนเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง 20% ประมาณ 1.9 ล้านตันนะฮะแต่ปัญหาคือไม่มีคนเก็บพี่เทพไทยอาจารย์ก็ไม่มีคนเก็บเพราะอะไรเพราะว่าแรงงานกัมพูชาที่มีทักษะการปีนต้นทุเรียนและเก็บผลไม้เนี่ยหายไปจากระบบจำนวนมากหายไปเพราะอะไรล่ะฮะ ก็ที่เขากลับบ้านไงใช่หรือเปล่าใช่ไหมที่เรามีปัญหาเรื่องกับกัมพูชานะครับซึ่งประเด็นก็คือทั้งสองท่านคิดว่าไทยตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาแรงงานกัมพูชามันเป็นปัญหาที่มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่อาจจะตามมาหรือเปล่าแล้วทำไมอยู่ดีเขาไม่ต่อพี่เทพไทยพอวิเคราะห์ได้ไหมคือตอนนี้เอางี้ว่าคือกระแสเนี่ยนะของคนไทยพูดก็พูดแหละดูในทางลบกับแรงงานกัมพูชามากครับเหตุมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากกระแสที่เราขัดแย้งระหว่างผู้นำต่อผู้นำของกัมพูชากับเราพอขัดแย้งกันเขาก็ปลุกระดมให้คนกัมพูชาเนี่ยเกลียดคนเสียมเกลียดเราแล้วก็เราก็เกลียดผู้นำกัมพูชาแล้วก็เกลียดไม่พอใจแรงงานกัมพูชาด้วยก็เลยเกิดอคติมันกลายเป็นอย่างนั้นเป็นปัญหาเป็นประเด็นเรื่องชนชาติขึ้นมาไงทั้งที่เอาความเป็นจริงผมก็พูดอยู่แล้วคนก็หาว่าผมเนี่ยประตูมาเอาใจเหมือนว่าเอาใจกัมพูชาคือไม่ใช่คือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะเราต้องพึ่งพาแรงงานเพราะคนไทยเรามันเกิดน้อยมากตั้งแต่คุณไม่เลือกพรรคเต้เนี่ยนะมันจะเกิดน้อยมากเพราะพรรคเต้มันคุณเต้มงคลกิจนะพรรคเต้เขาบอกแล้วว่าถ้าเลือกพรรคเขาเนี่ยนะเขาจะใช้ไอ้สัญญาณเตือนภัยของไอ้ปพไอ้ที่เตือนสัญญาณไอ้แผ่นดินไหวอะไรเงี้ยนะแล้วก็ว่าลงทุนกันตั้งเป็นพันล้านนะเขาจะให้สัญญาณเนี่ยเตือนวันละ2 ครั้งเตือนให้ผสมพันธุ์ก็แกส่งเสริมไม่มีลูกไงโอเคแกจะส่งตุ๊ดผสมพันธุ์ตุ๊ดเปิดผสมพันธุ์นี่นโยบายก็เต้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่เราไม่มีแรงงานเนี่ยเราไม่มีคนเกิดใหม่เนี่ยเราขาดแรงงานเราก็ต้องพึ่งงานแรงงานพม่า
ลาวกัมพูชาแล้วที่คุณบอกว่ากัมพูชาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยได้เร็วเนี่ยเพราะอะไรครับมันอยู่ติดกันไงแล้วมันเคยเป็นเมืองขึ้นไทยแล้วก็จังหวัดในกัมพูชาตั้งหลายจังหวัดเป็นของไทยมาก่อนไงใช่ไหมเสมาราชศรีพระตะบองศรีโสพลอันนี้ก็ทั้งนั้นไงบางคนบอกอย่าไปเอาเลยกัมพูชาดูไปเอาบังกลาเทศไปเอาไอ้นู่นโอ้โหไกลมากวัฒนธรรมมันต่างกันคนละเรื่องกันเลยอันนี้มันจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการกระทบเศรษฐกิจใช่ไหมผู้ประกอบการหลายท่านก็กังวลนะประเด็นนี้เรื่องไม่ต่อสัญญาคือเราบางทีเราก็คิดถึงเรื่องความมั่นคงนะครับก็แล้วแต่มันก็มีสิทธิ์จะคิดแต่ว่าทางด้านเศรษฐกิจมันก็มีผลครับอาจารย์โก้มองในประเด็นนี้ยังไงผมจะพูดให้ทัวร์ลงเหมือนตอนที่ผมพูดเกี่ยวกับสงกรานต์อาจารย์โก้โดนทัวร์ลงเรื่องสงกรานต์ใช่ไหมชอบมากใช่ไหมชอบมากที่อาจารย์บอกว่าสงกรานต์ไม่ใช่ของคนไทยจำได้ประเด็นนี้อันนี้เอาเหมือนกันขออีกทีแต่ถ้าไปฟังเต็มที่อาจารย์พูดเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดบางทีแต่คนบางทีอาจจะฟังไม่หมดเนี่ยไม่เป็นไรอันนั้นก็แล้วแต่คนแต่ก็ผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมเชื่อว่าถูกต้องนั่นก็คือเรื่องแรงงานเนี่ยผมว่าไอ้กระแสรักชาติเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจของชาติพังนั่นก็คือตั้งแต่เรามีปัญหากับกัมพูชาและเรามีปัญหาจริงและผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะทั้งด่าทั้งชังทั้งเกลียดผู้นำของกัมพูชาและกลุ่มผู้นำของกัมพูชาที่เขาทำกับเราและที่เขาทำกับประชาชนชาวกัมพูชาแต่ด้วยความรักเกลียดบวกกับความเกลียดนั้นเราเกลียดไปหมดไม่ว่าใครเป็นกัมพูชาเกลียดจนกระทั่งรามไปถึงแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยที่ช่วยทำมาหากินพัฒนาเศรษฐกิจประเทศของเราเกลียดจนกระทั่งมีกระแสไล่มันออกจากประเทศให้หมดเกลียดจนกระทั่งไม่กล้าที่จะต่อสัญญากันเพราะว่ากลัวกระแสรักชาติท้ายสุดแล้วก็เป็นเช่นนี้ณตอนนี้ประเทศไทยเศรษฐกิจไทยขาดแรงงานกัมพูชาเพราะว่าไม่ได้ต่อสัญญาทำไมถึงขาดแรงงานเพราะว่าทุกคนกลัวกระแสรักชาติกระแสเกลียดคนกัมพูชาหมดและทั้งหมดทั้งปวงนี่ไม่ได้พูดเพื่อที่จะช่วยคนกัมพูชานะแต่พูดเพื่อจะช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยของเรานี่แหละเพราะว่าเราต้องการที่จะมีแรงงานและอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันแรงงานกัมพูชาเขาเข้าใจวัฒนธรรมเขามีทักษะเขามีสกิลเขาอยู่ตรงนี้เขาทำงานที่นี่มาแล้วหลาย10 ปีอยู่ดีๆไม่ให้เขาทำต่อและจะไปเอาจากไหนบังกลาเทศมันก็จะต้องเริ่มต้นใหม่หมดและผลกระทบสุดท้ายก็คือผู้ประกอบการชาวไทยเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะฉะนั้นรักชาติก็เปรียบเสมือนรักลูกนั่นก็คือรักลูกให้ถูกทางรักชาติให้ถูกทางด้วยครับให้ทัวร์ลงเอาให้ทัวร์ลงให้ทัวร์ลงคุณจะได้เอาคลิปนี้ไปเป็นพินใน TikTok เหมือนในคลิปสงกรานต์ที่แล้วคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับแรงงานกัมพูชากว่า 50,000 คนนะครับคุณผู้ชมครับหมดใบอนุญาตในวันที่31 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับกว่า 50,000 คนนะครับและจะมีอีกประมาณ 85,000 คนหลังจากนี้จะทยอยหมดในปีหน้านะฮะเท่ากับว่าตอนนี้วันนี้1 พฤษภาคมใช่ไหม1 พฤษภาคมเนี่ยเราเสียแรงงานกัมพูชาในไทยไปแล้วกว่า 50,000 กว่าคนแต่ยังไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าทางเอกชนขอต่อลมหายใจ6 เดือนแต่รัฐบาลตอบรับด้วยเงื่อนไขว่าต้องมีนายจ้างรับรองตัวตน 100%และต้องผ่านการตรวจสอบประวัติจากฝ่ายความมั่นคงเพื่อสแกนหาพวกแฝงตัวมาเป็นสแกมเมอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีแรงงานใช่ไหมอันนี้คนก่อนนะท่านตรีนุชอ่ะนี่พูดไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมประเด็นที่ท่านพูดไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแน่นอนแหละมันจะต้องบาลานซ์ใช้มาตรการความมั่นคงนำเศรษฐกิจก่อนหน้านี้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันต้องหาบาลานซ์กันระหว่างความมั่นคงกับเศรษฐกิจด้วยถูกต้องไหมฮะถูกต้องครับอันนี้เข้าใจครับคือเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นประเด็นที่คงต้องหาบาลานซ์ให้เจอซึ่งคนที่หาบาลานซ์ต้องให้เจอต้องคือใครฮะรัฐบาลก็หาบาลานซ์ให้เจอแต่ว่าเรียนถามทั้งสองท่านก็แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือเหมือนกันในบางประเด็นคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะฮะมีคนบอกว่าอาจารย์พูดผิดและเข้าใจผิดอย่างมากนะครับก็ไม่แปลกในประเด็นไหนฮะไม่ผมอยากรู้ ไม่เข้าใจผิดพูดผิดอะไรยังไงถ้าเพิ่มเติมมาก็จะดีผมจะได้รู้ว่าอาจารย์จะได้มีโอกาสในการอธิบายว่าตกลงมันผิดหรือไม่ผิดยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆในช่วงนี้ผมขออนุญาตนะฮะเพราะว่าพี่เทพไทยพูดเยอะไม่ใช่พูดเยอะใช้พลังเยอะใช้พลังเยอะผมเลยต้องขอมอบผมเมื่อก่อนชาติก่อนทำบุญกับคลองไงเลยเสียงดัง
อันนี้ นี่ โอเค ทำบุญกับคลองเลยเสียงดังก็ต้องกินไง ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับจากอ้วยอันโอสถฮะมอบให้ท่านละแพ็คนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถขอบคุณอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างเทิกไม้เทียงครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถครับเขากุยของดีนะครับต่อกันที่ยาทาน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับนี่ฮะ49 บาทเท่านั้นครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อได้ครับซื้อง่ายๆเลยตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical ซึ่งยาธาตุน้ำขาวนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีติดบ้านไว้ครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับจากยาธาตุน้ำขาวเราไปต่อกันที่น้ำปลาครับที่ผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีครับก็คือน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็คและยกลังครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับเราพูดถึงเรื่องของค่าไฟหลายคนอาจจะกังวลครับถ้าเราเปิดแอร์เนี่ยมันจะกินไฟใช่ไหมแต่วันนี้ผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Star Air ครับเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบด้วยมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับและสำหรับใครที่กังวลเรื่องของค่าไฟในช่วงหน้าร้อนไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% ครับนี่ฮะคิดถึง Air ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line นะฮะ Line @Star Air Air นี่มีตัว E ติดปิดท้ายด้วยนะครับ Star Air มีตัว E ด้วยนะฮะหรือหาตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ที่ www.starair.com ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับ Star Air นะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับมีคนบอกว่าอาจารย์พูดถูกหลายท่านนะฮะก็มีท่านที่บอกว่าไม่อาจารย์พูดไม่ถูกไม่ถูกต้องอะไรก็ผมอยากรู้ว่าเพราะอะไรเห็นบอกว่าทำไมไม่ใช่แรงงานไทยทำไมไม่ใช่แรงงานลาวก็ถ้ามีก็ใช้สิครับแต่ที่ไม่ใช้ก็เพราะว่าเขาไม่ทำแล้วก็จากข้อมูลของผู้ประกอบการก็บอกว่านะครับโดยเฉพาะทักษะในการปีนต้นทุเรียนเป็นต้นนี้นะฮะหรือทักษะอะไรที่มีความที่ต้องใช้ความแรงกายเยอะนะฮะบางอาชีพคนไทยไม่ทำไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวบางอาชีพก็บางประเทศเขาก็บางประเทศก็ไม่ทำแต่เขาบอกกัมพูชาทำนะครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็อย่างเรือประมงอย่างเนี้ยแต่ปลาอย่างเนี้ยมันเหนื่อยแล้วมันอย่าว่าสกปรกมันหนักงานหนักสกปรกกินดูลำบากคนไทยไม่ค่อยทำเอาเนี่ยคนไทยไปไกลแล้ว โกฟาแล้วโกแล้วนะโกฟาไปไกลแล้วโกฟาไปไกลเอาไปไกลแล้วไกลอันนี้เราไปไกลเหมือนกันนะอะไรนะอันเนี้ยบ็อกเซตของเราครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เลยคุณผู้ชมครับ799 บาทนะครับนี่คือบ็อกเซตครบรอบถกไม่เถียง5ปีนะครับมาเฉลิมฉลองโดยแรไอเทม3ไอเทมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่เป็นสไตล์เจอร์ซี่นะครับคุณผู้ชมครับเราร่วมทำกับ Grand Sport นะฮะมูลค่าขายจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งราคาที่690 บาทแต่นี่เป็นเสื้อที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าใส่แล้วนุ่มสบายฮะ
เป็นเจอร์ซี่สตาร์เป็นเสื้อฟุตบอลแบบนี้นะครับตอนนี้กำลังฮิตนะฮะนี่คือโลโก้ถกไม่เถียงด้านหน้าด้านหลังครบรอบ 5 ปีนะครับ The Discussion ถกไม่เถียงนี่นะครับตัวนี้มีทั้งหมด 9 ไซส์ให้เลือกด้วยกันนะแบบ Pre-order เราต้องบอกเป็น Pre-order ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนดราม่าว่าเฮ้ยทำไมสั่งวันนี้แล้วไม่ได้ของพรุ่งนี้หรือมะรืนเพราะเราคือ Pre-order ครับไม่เหมือนทุเรียนที่สั่งวันนี้แล้วจะได้ทีนึงสิ้นเดือนหน้าประมาณนี้แล้วยังมีสติ๊กเกอร์นะครับทินน้อยร้อยอาชีพคุณผู้ชมครับสามารถที่จะปิดโทรศัพท์มือถือได้ผมรู้ว่าคุณภูศรีดูรายการผมอยู่นะฮะแฟนรายการคุณภูศรีคุณซื้อหรือยังฮะสแกน QR Code เข้ามานะครับนอกจากนี้ฮะอันนี้ฮะภูมิใจนำเสนอนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองอยู่ด้านในนะครับเป็นยาดมรุ่นดมแล้วเถียงต่อได้นะครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้เป็นเคสใส่ยาดมแล้วด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเราให้ด้วยนะครับยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสดนะครับแบบนี้ของดีฮะทั้งหมดนี้ราคาเพียง799 บาทนะครับพรีเมียมจริงๆในกล่องบ็อกเซตแบบนี้นะครับสแกน QR Code หน้าจอนะครับรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรนะครับขอบคุณมากๆครับที่ร่วมกันช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาจบไหมพี่เทพไทยเหนื่อยแล้วใช่ไหมจะกลับบ้านยัง แรงงานหมดไปแล้ว พูดจนเหนื่อยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยประเทศนี้ พูดมาต้องเป็นปีๆเนี่ยผมเนี่ย ใครอยู่ต่างประเทศแล้วใช้ชีวิตต่างประเทศเป็นยังไงคุณจอยบอกว่าชอบช่วงคุณทินขายของขายแบบนี้น่ารักเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยต้องอุดหนุนซะแล้วแสดงว่าคุณจอยสมิธไม่ได้อยู่เมืองไทยถ้าดูจากนามสกุลอาจจะแต่งงานกับชาวต่างชาติที่นามสกุลสมิธใช่หรือไม่พี่จอยบอกผมหน่อยพี่จอยอยู่ประเทศอะไรดูรายการเราแล้วเป็นยังไงประเทศของพี่จอยเป็นยังไงฮะน้ำมันขึ้นราคาไหมน้ำมันขาดไหมหรือยังไงพี่จอยบอกผมหน่อยฮะผมอยากรู้ครับพี่จอยดูรายการผมอยู่ตอนนี้อยากรู้ฮะอยากรู้จริงๆครับว่าประเทศของพี่จอยเนี่ยการเมืองวุ่นวายแบบนี้หรือเปล่าที่พี่จอยไปอยู่ไม่ใช่พี่จอยบอกว่าอยู่กับเขมรบอกเลยจะยุ่งเลย ชื่อสมิธไม่น่าอยู่เขมรไม่น่านะก็ไม่แน่จะแบบน่าจะแบบสถานทูตไงอยู่อังกฤษอย่างนี้หรือเปล่าก็อาจจะเป็นดูครอบครัวทูตGreat Britain พูดถึงอังกฤษนิดนึงนะฮะอาจารย์โก้ขอแสดงให้อาจารย์โก้แสดงความคิดเห็นนิดนึงนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าตัวเองเขาบอกเป็นญาติห่างๆกับพระเจ้าชาร์ลส์นะที่3เนี่ยเขาบอกมีรายงานออกมานะบอกว่าไปตรวจอะไรนะดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบห่างแต่เป็นพระญาติห่างๆของยิ่งทำให้ทรัมป์รู้สึกพราวมากนะคือมันต้องห่างอย่างมากนะครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์จริงๆคือต้นตระกูลเขาก็มาจากเยอรมันแต่ต้นตระกูลของราชวงศ์อังกฤษก็มาจากเยอรมันเหมือนกันแต่เยอรมันก็กว้างใหญ่ไพศาลมีคนเยอะแยะเหมือนกันถ้าไปตรวจจีนนะครับมันอาจจะเป็นญาติห่างๆจริงๆแต่มันก็ต้องห่างกันมากๆแต่ประเด็นที่มันร้อนยิ่งกว่านี้ก็คือการที่ไวท์เฮาส์ไปโพสต์รูปคิงชาร์ลส์กับโดนัลด์ทรัมป์แล้วพูดว่า two kings อันเนี้ยมันเป็นประเด็นร้อนแรงมากที่อเมริการ้อนแรงครับร้อนแรงก็คือว่า1ทรัมป์ไม่ใช่คิง2ก็คือวัฒนธรรมอเมริกาเขาไม่เอาคิงอยู่แล้ว3ก็คือทรัมป์มีปัญหาที่ถกเถียงกันในสังคมอเมริกาอยู่แล้วว่าตัวทรัมป์นี่แหละพยายามทำตนเหมือนเป็นคิงไม่ใช่ประธานาธิบดีที่ประชาชนเลือกตั้งมาเพราะฉะนั้นคำว่าคิงเซนซิทีฟมากๆแต่ไวท์เฮาส์ภายใต้การดูแลของโดนัลด์ทรัมป์ก็อุตส่าห์เล่นมุกนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เขาทะเลาะกันไปเรื่อยๆอีกเพราะก่อนหน้านี้มันจะมี movement ที่บอกว่า no king no king ของสหรัฐอเมริกาก็คือแปลว่าเขาไม่เอาโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นทำตัวเยี่ยงคิงซึ่งเขาไม่เอาแบบนี้พูดถึงอเมริกานะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นแต่ทรัมป์เหมือนเขาก็ภูมิใจตรงนี้ก็พยายามที่จะปั่นกระแสไปเรื่อยๆคือทรัมป์เป็นคนสู้มืออยู่แล้วอ่ะถ้าเล่นเขาก็เล่นกลับและเขาก็เล่นต่อไม่เลือกเพราะฉะนั้นเขาสู้มืออยู่แล้วเล่นประเด็น no king กับเขาใช่ไหมเขาก็จะเล่นประเด็น king ต่อไปเรื่อยๆนั่นคือนิสัยของทรัมป์อยู่แล้วแต่คราวนี้เหมือนสหรัฐกับอิหร่านเขาก็ไม่ได้โกยเขาก็จะเล่นอิหร่านไปเรื่อยๆแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับในการบรรยายสรุปหรือ briefing หรือการให้ข้อมูลแก่ผู้สื่อข่าวในวอชิงตันระบุว่าการหยุดยิงระหว่างสหรัฐอเมริกาและอิหร่านที่เริ่มขึ้นในช่วงต้นเดือนเมษายนถือเป็นการยุติการปะทะกันก็คือ terminated ใช้คำนี้ terminated ยุติการปะทะกันเนื่องจากไม่มีการยิงตอบโต้กันระหว่างทั้งสองฝ่ายนานกว่า3 สัปดาห์รัฐบาลสหรัฐจึงใช้เหตุผลนี้ในการระบุว่าความขัดแย้งได้ยุติลงแล้วฮะเฮ้ย see the U.S. official says Iran war truce terminated hostilities for war powers deadline ยังไม่เชื่อ
ก็เท่ากับว่ายุติลงแล้ว แต่นักวิเคราะห์ต่างประเทศก็มองว่าในทางปฏิบัติสหรัฐยังคงปิดล้อมก็คือยังบล็อกเคดอยู่เนาะใช่ไหมเขายังบล็อกเคดช่องแคบฮอร์มุสต่างๆใช่ไหมครับและอิหร่านก็ยังไม่ได้ถอยนะนึกออกอิหร่านก็ยังสู้อยู่นะเขาก็ไม่ได้ถอยนะแต่การที่รัฐบาลทรัมป์เลือกใช้คำว่า terminated คือแบบถูกยกเลิกไปแล้วยุติไปแล้ว terminated เนี่ยเป็นการใช้เทคนิคทางกฎหมายหรือเปล่าเพื่อแช่แข็งทุกอย่างไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงแล้วกำลังจะบอกว่าตัวเองไม่ผิดนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ออกไหมฮะมันยุติลงแล้วอ่ะอาจารย์โก้ไอ้ข้อมูลนี้ออกมานี่คืออาจารย์โก้ยังไม่เชื่อว่ามันยุติถูกต้องไหมครับยังไม่เชื่อว่ายุติคืออาจจะยุติณตอนนี้แต่ยังไม่เชื่อว่ายุติถาวรแต่ประเด็นไม่ใช่ยุติยิงกันประเด็นก็คือว่าคุณจะเปิดช่องแคบออลมูสเมื่อไหร่นั่นคือประเด็นสำคัญเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เป็นวิกฤตน้ำมันทั่วโลกนั่นคือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นอิหร่านยังปิดช่องแคบอยู่กองทัพเรือสหรัฐยังล้อมวงอยู่เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นประเด็นมากกว่าการที่จะยุติยิงหรือไม่ยุติยิงจะชั่วคราวหรือไม่ชั่วคราวตราบใดที่ช่องแคบยังถูกปิดอยู่ตราบนั้นโลกยังมีวิกฤตอยู่คืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมที่เขา move นี้ออกมาเขากำลังวิเคราะห์ว่านี่คือการไม่ให้ตัวเองทำผิดกฎหมาย war powers ของสหรัฐอเมริกาซึ่ง war powers กฎหมายมันคืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงทีมงานหาข้อมูลมาให้ผมขอบคุณเดี๋ยวพี่เทพไทยฟังไปด้วยกันกฎหมาย war powers ระบุว่าถ้าประธานาธิบดีส่งทหารไปรบเกิน60วันซึ่งจะครบกำหนดคือวันนี้วันที่1 พฤษภาต้องขออนุญาตสภาคองเกรสซึ่งสิ่งที่รัฐบาลทำแทนที่จะขอสภาซึ่งอาจจะไม่ได้รับการอนุมัตินะครับรัฐบาลก็ประกาศดื้อๆเลยว่าสงครามจบไปแล้วตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนที่เริ่มหยุดยิงเมื่อประกาศว่าสงครามจบลงเข็มนาฬิกาก็หยุดเดินก็คือฟรีซเลยถูกไหมหยุดเดินรัฐบาลก็ไม่ต้องถอนทหารและไม่ต้องขออนุญาตใครทั้งที่จริงๆแล้วนะสถานการณ์ที่ชายแดนยังตึงเครียดอยู่เขาใช้เทคนิคแบบนี้ไงไอ้กฎหมาย war powers เนี่ยเพิ่มเติมพี่เทพ ไม่อยากจะวิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์มากเพราะว่าผมจะไปอเมริกาอยู่เดี๋ยวแม่ไปเข้าประเทศในเรื่องจริงนะเรื่องจริงนะเขาไปเข้าประเทศนะนี่ผลประโยชน์ส่วนตัวเดี๋ยวมันจะถอนวีซ่าผมอีกโดนัลด์ทรัมป์นี่มันก็ประเภทผีเข้าผีออกอยู่นะเดี๋ยวมีคนแปลให้มันฟังอีกไหมบรรดาผีเข้าผีออกแรงไหมผีเข้าผีออกเหรอเป็นคนที่แบบไม่อยู่กันแล้วกันโรยอ่ะ goes in goes out อย่างเงี้ยพี่เข้าพี่ออกคุณผู้ชมนิดเดียวสั้นๆครับคุณจอยบอกว่าใช่ค่ะเป็นคนอังกฤษนะฮะน่ารักที่สุดในโลกค่ะสามีดิฉัน หัวเราะมาด้วยขอบคุณมากครับพี่จอยครับพี่จอยพูดเพิ่มเติมบอกว่าน้ำมันที่นี่เบนซินราคาลิตรละ1 ปอนด์1.5 ปอนด์ใช่ไหม 1.5 ปอนด์ราคาไม่แพงค่ะขึ้นมานิดหน่อยโอเคส่วนคุณเจ็คคริผมขออภัยถ้าผมอ่านผิดนะเจคครินanyway เยอรมันน้ำมันแพงโอเคครับขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามฮะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาวันนี้นะครับขอบคุณครับพี่เทพไทยขอมีความสุขนะครับพี่โอเคคุณมีความสุขวันแรงงานครับวันแรงงานขอให้คนที่ใช้แรงงานมีแรงที่ทำงานต่อไปครับเนาะพวกเรามีแรงงานแต่ว่าสำหรับค่าแรงนายกรัฐมนตรีก็ว่าเดี๋ยวดูเหตุผลก่อนครับขอลาไปเฝ้ารอทัวร์ไปรอทัวร์ที่จุดอาจารย์ไม่หรอกอาจารย์เขาก็ไม่เป็นไรเรื่องนี้ธรรมดาเราออกความคิดเห็นไปใครว่าอะไรมาเราก็รับผิดชอบสิ่งนั้นใครไม่เห็นด้วยก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วขอให้ทุกท่านที่ใช้แรงในการทำงานในทุกๆวันมีความสุขนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ